มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวขอตัดเข้าช่วงโฆษณาแป๊บใครอยากตามรอยซีรีส์ไปเมืองจีนสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือครีมกันแดดนี่เลยทุกคนอยากแนะนำครีมกันแดดแอลลี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นของเขาดีมากคือว่ากุ๊กไก่เนี่ยนะใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่มีขายต้องฝากเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแอลลี่ไทยแลนด์เขามีขายใน Shopee จ้ากดตาม description นะหรือว่ากดที่รูปถุงช้อปปิ้งเลยก็ได้นะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์24ตอนจบชื่อเรื่องลิขิตคมดาบเรื่องนี้นะเปิดมาพระเอกนางเอกก็สังหารกันมีการตัดรักตัดแค้นกันตั้งแต่เปิดเรื่องเอามาดูซิว่ามันจะแซ่บยังไงต่อเปิดเรื่องมานางเอกเป็นแม่ทัพหญิงที่แกร่งมากชื่อว่าซ่งเตี่ยนซินและเป็นแม่ทัพแห่งแคว้นไหอินนางเอกเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการทำศึกปราบกบฏให้กับฮ่องเต้สีหน้านางเอกก็คือภาคภูมิใจมากนางเอกเห็นพระเอกราชครูเซินมู่ซือมายืนรออยู่บนกำแพงวังก็ดีใจเพราะว่าหลังจากนี้ทั้งสองคนที่เป็นคู่รักกันตั้งแต่เด็กกำลังจะได้แต่งงานกันแล้วนางเอกวิ่งเข้าไปหาพระเอกแต่สิ่งที่นางได้รับกลับมาก็คือหาฝนของธนูที่วิ่งมาใส่มีหยวนเซียวคู่ศึกมือขวาคู่ใจนางเอกถูกยิงกลางหลังตรงนี้แล้วล้มลงตายต่อหน้าซ้ำร้ายยังมีเสียงประกาศราชองค์การลอยตามลมจัดการให้สังหารครอบครัวนางเอก300กว่าชีวิตที่จนแม่ทัพจนหมดรวมทั้งพ่อนางเอกด้วยที่จริงในสมัยพระเอกนางเอกยังเด็กทั้งคู่ให้สัญญาต่อกันว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ทรยศกันแต่นางเอกเข้าใจว่าพระเอกผิดคำสัญญานางเอกประกาศกล่าวด้วยความแค้นก่อนตายว่าการลาจากนี้จะไม่ขอพบพระเอกอีกแล้วขออยู่คนเดียวตลอดกาลพร้อมทำลายป้ายยกประจำตัวหักเป็น2 ซีกแต่ว่านางเอกกลับฟื้นมาในอดีตย้อนเวลากลับไปเมื่อครึ่งปีก่อนในวันก่อนที่พระเอกกับนางเอกจะมั่นกันมีคนรับใช้เอาน้ำชาเข้ามาให้พอนางเอกรู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่าตัวเองย้อนกลับมาก็จัดการใช้กระบี่เชือดคนรับใช้เลยเพราะรู้ว่าในน้ำชามียาพิษซึ่งมันจะทำให้นางเอกล้มป่วยไม่สามารถฟื้นฟูกำลังกลับไปช่วยป้องกันการฆ่าล้างครอบครัวไม่ทันนางเอกสั่งให้รองแม่ทัพให้หาลงศพมาใบหนึ่งและประกาศถอนมันกับพระเอกวางลงไว้ต่อหน้าพ่อแม่พระเอกกับพ่อนางที่หน้าจวนราชครูพระเอกเดินออกมาสีหน้าซื่อตรงข้ามกับนางเอกที่ในสายตามีแต่ความแค้นพระเอกประกาศว่างานแต่งยกเลิกไม่ได้เพราะเป็นสมรสพระราชทานแต่นางเอกบอกได้ถ้าไม่ยกเลิกก็ต้องลงกันไปข้างนึงเสร็จแล้วนางเอกก็จัดการแทงกระบี่ตรงไปที่หัวใจเลยแกพระเอกนะหน้านิ่งบอกไม่เจ็บนางเอกประกาศถอนมั่นตัดหัวใจตัดทุกสิ่งเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ประหารครอบครัวเกิดขึ้นอีกส่วนพระเอกก็ได้แต่เก็บหยกที่แตกครึ่งขึ้นมาด้วยความเสียใจ7 วันต่อมานางเอกมาเทคโอเวอร์กิจการหอสหัสรสเพราะว่านางเอกลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพต้องทำมาหากินและเพื่อใช้เป็นหนทางสู่การแก้แค้นพระเอกมาขอลงหุ้นด้วย40-60แล้วนางเอกก็ยอมอย่างง่ายเพราะว่านางเอกมีแผนอยู่ในใจค่ะนางเอกท้าทายพระเอกพาพระเอกมาจุดที่นางเอกตายในชาติแรกให้พระเอกปิดตาแล้วก็ยิงธนูไปที่พระเอกย้อนอดีตไปเนี่ยนะที่จริงเมื่อตอนที่นางเอกโดนธนูตายไปพระเอกก็ถูกสังหารเช่นกันซึ่งพระเอกรู้ดีว่านางเอกจะไม่มีวันเชื่อใจก็เลยต้องตามมาแก้ไขความเข้าใจผิดนี้แสดงว่าพระเอกย้อนอดีตมาด้วยใช่ปะเนี่ยนางเอกเล็งธนูไปที่พระเอกแต่แล้วซูเสวียผูหรือว่าแม่นางซูเสนาบดีซึ่งเป็นเพื่อนรักนางเอกแต่แอบหลงรักพระเอกมาตลอดก็วิ่งมาขวางอ้างว่าไม่อยากให้ใครต้องเจ็บนางเอกย้อนถามเพื่อนรักว่าทำไมไม่เข้าข้างนางบ้างแต่ที่จริงนี่มันเป็นแผนพระเอกเพื่อเปิดโปงใครบางคนชาติที่แล้วแม่นางซูนี่แหละที่เป็นคนมาอ่านพระราชโองการสั่งประหารทั้งสกุลนางเอกยังจะมาทำสีหน้าใสซื่อไม่รู้4รู้8อีกนะยะที่ในสวนนางเอกรีน้ำชาให้แม่นางซูถามว่าชอบพระเอกทำไมไม่บอกจะได้ยกให้เราเป็นเพื่อนกันผู้ชายคนเดียวฉันให้ได้แต่แม่นางซูรีบปัดว่านางแค่เคารพพระเอกแต่ว่าใส่ตาแอบคมกริบเลยจ้าซึ่งนางเอกนะอ่านขาดแล้วก็อยากจะแก้แค้นยายแม่นางซูมากที่สุดนางเอกบอกให้แม่นางซูระวังตัวเพราะมีคนส่งรายงานให้พระเอกว่าแม่นางซูสมคบกับราชเลขาธิการเว่ยหวินถิงสมคบกันจะเกาะกบฏบอกให้ระวังการใส่ร้ายป้ายสีแผนการจะเปิดโปงเริ่มแล้วใช่ไหมในวันเปิดกิจการหอสหัสรสนางเอกให้พระเอกมาเป็นนายโลมที่จริงหอสหัสรสเป็นบาร์โฮสแกเป็นกิจการหอนางโลมที่ใจผู้ชายมารับแขกมีผู้คนเยอะแยะมาร่วมงานมีการเปิดประมูลโดยใช้พระเอก
เป็นนายลมคนแรกสาวๆคือแย่งกันประมูลตัวพระเอกจนราคาขึ้นไป 4,800 ตำลึงนางเอกเดินมาไซโคแม่นางซูยุส่งจนชีทนไม่ไหวเสนอราคาไป 6,000 ตำลึงทองแล้วก็ไม่มีใครกล้าสู้ทั้งหมดก็ไม่พ้นสายตาเว่ยหวินถิงที่มองอยู่พระเอกเดินออกมาจากม่านแม่นางซูเข้าหาแต่พระเอกกลับเดินผ่านชีไปเหมือนไร้ตัวตนพระเอกตรงไปหานางเอกและคุกเข่านางเอกคือตะลึงจะถอยหนีแต่พระเอกคว้ามือนางเอกไว้ต่อหน้าคนทั้งหอช็อตดีละลายมากอะแกแต่นางเอกยังแค้นพระเอกอยู่ก็เลยเมินแรงมากพระเอกแขวนมุกและหยกที่แตกครึ่งซีกที่เอามาประกบกันใหม่ซึ่งมันเป็นเครื่องรางความรักของทั้งสองคนคืนให้พระเอกขอให้เก็บไว้อย่าทิ้งมันอีกแล้วก็ทิ้งท้ายว่ารู้นะว่าวันนี้นางเอกวางแผนอะไรอยู่นางเอกกลัวพระเอกจะพูดต่อก็เลยยอมจ่าย2 เท่าไม่ให้พระเอกไปกับแม่นางซูแต่นางก็แอบดีใจที่ทำให้ตัวร้ายแตกคอกันได้แล้วที่จริงน่าจะแอบโล่งใจที่พระเอกไม่ได้ไปกับแม่นางซูมากกว่ามั้งนางเอกให้คนงานมาส่งข้อความให้พระเอกบอกว่าคืนนี้ทำตัวตามสบายตกดึกนางเอกแช่น้ำคิดถึงโมเมนต์คุกเข่าและคำพูดพระเอกที่ก้องในหูแต่เสร็จแล้วก็ตัดความคิดนี้ทิ้งไปเพราะว่าความแค้นมันยังไม่จางหายไปไงพระเอกบุกเข้ามาท้าทายว่านางเอกประมูลตัวเองมาคืนเดียวราคาสุดแพงจะไม่ใช้งานหรอนางเอกเลยลุกขึ้นจากอ่างโชว์ร่างเปลือยเปล่าจนพระเอกต้องเบือนหน้าหนีโอ้โหเรื่องนี้แซ่บโคตรนางเอกท้าทายใส่ตาเดินออกมาใส่ชุดพระเอกสุดจะทนเลยคว้าตัวนางมากอดถามว่าถ้าทำแบบนี้กับแม่นางซูนางเอกจะรู้สึกอะไรไหมพระเอกคือทั้งซุกแล้วก็จูบที่คอนางเอกตอบโต้ว่าอยากทำอะไรก็ทำไปแค่ทำให้ลูกค้าที่จ่ายเงินพอใจก็พอคราวนี้นางเอกเลยโดนดึงตัวมาจูบอย่างแรงส่วนแม่นางซูก็กำลังแก้ตัวกับนัวเนียอยู่กับหวินถิงบ่นว่าถ้าได้แต่งงานถูกต้องชีจะไปหาผู้ชายอื่นทำไมหวินถิงสูดดมพิษจากสารบางอย่างที่พระเอกป้ายไว้ที่ผมแม่นางซูตั้งแต่ตอนที่อยู่หอสหัสรสทำให้กระอักเลือดจนแม่นางซูตกใจมากตัดภาพมาที่นางเอกที่โดนพระเอกจูบจู่โจมพอนางเอกได้สติก็ผลักตัวพระเอกออกพระเอกเตือนให้นางระวังตัวเพราะเรื่องชักจะมีเงื่อนงำมากขึ้นเรื่อยๆมือขวานางเอกมารายงานเรื่องหวินถิงตายแล้วนางเอกถามว่าแม่นางซูอยู่ด้วยใช่ไหมจนมือขวาตกใจว่านางเอกรู้ได้ไงนางเอกเริ่มคิดว่าหรือพระเอกกำลังช่วยนางอยู่นางเอกเปิดห้องลับข้างหลังโต๊ะทำงานเปิดให้เห็นแผงป้ายชื่อบุคคลผู้ต้องสงสัยในการร่วมกระทำการคบคิดสังหารครอบครัวนางป้ายชื่อพระเอกเนี่ยอยู่ตำแหน่งสำคัญสุดเลยนางเอกหยิบป้ายของวินถิงมาเผาแล้วก็ปิดห้องลับย้อนอดีตที่มาของหยกคนละครึ่งซีกที่เป็นสัญญาใจของทั้งคู่ในตอนเด็กทั้งคู่คุยกันเรื่องความฝันที่อยากเป็นอะไรพระเอกอยากเป็นแม่ทัพแต่ร่างกายไม่แข็งแรงพอพ่อไม่ให้ฝึกวรยุทธ์ส่วนนางเอกอยากเป็นราชครูทั้งคู่เลยสลับกันให้อีกคนทำตามความฝันของอีกคนนึงนางเอกเลยต้องกลายเป็นแม่ทัพเพื่อทำความฝันของพระเอกเป็นจริงแล้วก็ได้หักหยกประจำตัวให้พระเอกเก็บไว้แทนคำสัญญานางเอกวางแผนให้ฮูหยินของหวินถิงมาได้ยินคำสารภาพของแม่นางซูที่เอาตัวเข้าแลกเพื่อลอบนำจดหมายลับที่สมคบก่อกบฏมาให้พระเอกที่หอสหัสรสฮูหยินหวินถิงเนี่ยแทบล้มทั้งยืนพอได้ยินความจริงพระเอกบอกแม่นางซูว่าหวินถิงยังไม่ตายตอนนี้ติดคุกอยู่แล้วก็สารภาพว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการก่อกบฏแม่นางซูคร่ำครวญว่านางรักพระเอกมานานทำไมไม่เห็นใจกันบ้างพระเอกยังคงมองแต่นางเอกพระเอกเนี่ยถูกควันเครื่องหอมกระตุ้นอารมณ์ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในห้องพระเอกเริ่มไม่ไหวบอกว่าตัวเองเป็นคนวางยาในปิ่นของแม่นางซูเพื่อหาความจริงจากนางแม่นางซูโกรธมากพรั่งพรูว่านางหลอกใช้หวินถิงที่ยอมทิ้งฮูหยินมาทุนุถนอมนางทำทุกอย่างให้กับนางจนฮูหยินที่แอบฟังอยู่ข้างนอกทนไม่ได้เปิดประตูมาต่อว่าด่าแม่นางซูจนแม่นางซูชักมีดปาดคอฮูหยินเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากทุกคนแม่นางซูจะแทงพระเอกนางเอกก็ไปช่วยไว้ทำมีดปักแม่นางซูจนตายองครักษ์เข้ามาพระเอกก็โชว์ตาฮ่องเต้มอบอำนาจให้มาสืบคดีจ้าแล้วก็บอกว่าที่จริงแม่นางซูคือกบฏแล้วก็เป็นคนฆ่าฮูหยินส่วนนางเอกได้ความชอบเพราะช่วยพระเอกไว้พระเอกรีบดึงตัวพานางเอกออกมาแล้วพาหลบเข้าไปในห้องหนึ่งเพราะว่าฤทธิ์ที่พระเอกโดนกระตุ้นอารมณ์เนี่ยมันจะไม่ไหวแล้วนางเอกบอกว่าปกติใส่สมุนไพร3 เท่าพระเอกยังไม่เป็นไรพระเอกก็บอกว่าเพราะไม่ใช่นางเอกไงทำเอานางเอกอึ้งไปอีกนางเอกชักมีดสั้นบอกมาว่าอย่านะไม่งั้นจะโดนเสียบอกพระเอกก็บอกว่าไม่กลัวตายแต่กลัวเสียนางไปมากกว่านางเอกเริ่มอ่อนลงพระเอกเอามีดลงพื้นแล้วคว้าตัวนางเอกมาจูบค่ะนางเอกก็ไม่อยากขัดขืนอีกแล้วก็เลยบอกว่าวันนี้จะให้สิ่งที่พระเอกต้องการแล้วพรุ่งนี้จะให้หยวนเซียวมือขวาไปบอกว่านางต้องการอะไร
นางเอกเปิดเผยให้หยวนเซียวได้เห็นห้องลับที่แขวนป้ายชื่อคนสมคบคิดกับแคว้นหนาลู่มีชื่อหลายคนแขวนอยู่นางเอกจัดการถอดป้ายของแม่นางซูมาเผาทิ้งหยวนเซียวงงว่านางเอกรู้ได้ยังไงที่จริงชาติที่แล้วหยวนเซียวจับตัวไส้ศึกที่ชื่อเจิ้งไหวอานและส่งมอบรายชื่อกบฏให้นางเอกและนางเอกก็จำได้แม่นยำทุกรายชื่อนางเอกกำชับหยวนเซียวให้ระวังเพราะเรื่องนี้เกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจอย่าให้ใครรู้แต่ที่หลังม่านข้างนอกมีคนแอบฟังอยู่นางเอกนัดพระเอกมากลางถนนในเมืองเพื่อคุมตัวองค์ชายเก้าแห่งแคว้นหนาลู่ที่ชื่อหลีฉีองค์ชายเก้าคนนี้เป็นว่าที่คู่มั่นองค์หญิงของแคว้นด้วยองค์ชายเก้าอยู่ที่นี่ในฐานะตัวประกันนางเอกอาศัยตำแหน่งพระเอกช่วยให้นางไม่ถูกข้อหาจากการลักพาตัวองค์ชายเก้ามานางเอกเลี้ยงน้ำชาองค์ชายเก้าที่โดนบังคับให้เป็นแขกอยู่ในหอสหัสรสเพื่อสืบคดีองค์ชายเก้านะเอามีดสั้นประจำตัวมาโชว์ต่อหน้าแต่นางเอกแย่งมีดได้อย่างไวแล้วปาไปหน้าประตูเฉียดหน้าพระเอกที่แอบฟังอยู่ไปเส้นยาแดงผ่าแปดนางเอกเอาตัวองค์ชายเก้ามาค้นความจริงเพราะในอดีตทั้งคู่ถูกปรักปรำว่าสมคบกันก่อกบฏจนถูกสังหารพร้อมกันชาตินี้นางเอกเลยอยากขอความร่วมมือกับองค์ชายเก้าเพื่อหาความจริงว่าใครเป็นคนสั่งการพระเอกดักรออยู่หน้าห้องดูโกรธมากๆเพราะโดนนางเอกหลอกให้นัดนางเอกแอบยั่วว่าเมื่อคืนมีโอกาสแล้วนี่จะปล่อยไปนางก็ต้องหาคนมาแทนไงพระเอกรีบเตือนว่าอย่าไว้ใจองค์ชายเก้าบอกถ้านางเอกโดนแตะต้องไม่แต่ปลายก็จะไปตามล้างโคตรโอ้โหกล้าวใจคืนนั้นมีคนลอบเข้าหาองค์ชายเก้าแกล้งว่าจะมาช่วยมีการโชว์ป้ายตราขององครักษ์เหลียงเฉินที่เป็นองครักษ์ติดสอยห้อยตามองค์ชายเก้ามานานแต่นางเอกรู้ทันและเข้ามาช่วยจัดการคนร้ายนางบอกว่าไม่อยากให้องค์ชายเก้าต้องตายไปโดยไม่รู้ความจริงย้อนไปชาติก่อนองค์ชายเก้าก็ถูกสังหารโดยองครักษ์คนนี้นางเอกคิดว่าถ้าองค์ชายเก้ายังไม่ตายเรื่องเราต้องเปลี่ยนครอบครัวนางอาจยังมีชีวิตต่อไปได้เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกต้มยาบำรุงมาให้แต่องค์ชายเก้าก็ไม่กล้ากินนางเอกถามถึงมีดสั้นที่พกไว้ตลอดองค์ชายเก้าก็เล่าว่าเป็นของแม่นางเอกเข้าใจแล้วบอกว่าถ้าจบงานนี้จะส่งกลับบ้านให้ได้เจอแม่เพราะองค์ชายเก้านะมาอยู่ที่นี่เป็นเฉลยตั้งแต่ยังเล็กองค์ชายเก้าเห็นน้ำใจนางเอกก็เลยตกลงร่วมมือแต่ฉันแอบสงสัยนะว่าจะมีการซ้อนแผนหรือเปล่านางเอกเดินออกจากห้องมาเจอพระเอกน่าเครียดแถมองค์ชายเก้าก็ตามมามอบปิ่นและปักลงบนผมให้นางเอกอีกพระเอกกำมัดแล้วหนึ่งเดินหนีออกมาในส่วนที่หิมะกำลังตกนางเอกก็ตามมาขยี้จ้ะบอกรู้สึกพิเศษกับองค์ชายเก้าพระเอกถามว่าเป็นอะไรกันนางเอกก็บอกแค่มีผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้นพระเอกบ่นในใจว่านางเอกช่างรู้จุดที่จะพูดให้ตัวเองเจ็บแต่พระเอกก็ต้องพิสูจน์ให้นางเอกเห็นความจริงใจให้ได้แล้วก็เดินหน้าม้อยออกไปองค์ชายเก้าถือร่มตามออกมากางให้นางเอกโอ้โหที่แท้องค์ชายเก้าร่วมมือแกล้งให้พระเอกเข้าใจผิดคิดว่าสองคนนี้ปิ๊งกันนางเอกจัดการคืนปิ่นให้องค์ชายเก้าก็บอกว่าไม่มีใครเล่นละครเก่งเท่าเฉลยนั่นมันน่าสงสัยองค์ชายเก้าเล่นละครตบตานางเอกอยู่หรือเปล่าคืนถัดมาคนร้ายรอบเข้าห้ององค์ชายเก้าอีกคราวนี้เป็นองครักษ์เหลี่ยงมาเองแต่นางเอกก็รู้ทันอีกครั้งองครักษ์หนีมาได้แต่มีคนนึงถูกจับไว้ที่หอสหัสรสนางเอกกับหยวนเซียวตามมาดักไว้พยายามเค้นถามว่าใครอยู่เบื้องหลังองครักษ์บอกว่าเป็นคนที่ไม่อาจล่วงเกินแล้วก็กัดลิ้นตายทันทีพวกทหารก็โผล่มาเจอแต่พระเอกรีบเข้ามาแสดงตราของราชครูบอกกำลังสืบคดีนางเอกก็เลยไม่โดนจับเนี่ยรอดอีกแล้วค่ะพระเอกจูงนางเอกกลับมาที่หอสหัสรสนางเอกเห็นรอยแผลครั้งเก่าที่นางเอามีดปักอกพระเอกมีเลือดซึมเปื้อนเสื้อก็เลยขอทำแผลให้พระเอกบอกแบบน้อยใจว่าคนไม่สำคัญไม่ต้องใส่ใจก็ได้ทำเอานางเอกอึ้งจูงมือพระเอกมาทำแผลแล้วโมเมนต์นี้ก็คือฟินมากหวานมากจ้ามันมีแต่ความเงียบที่ได้ยินแค่เสียงหัวใจและลมหายใจที่เป่ารถโอ๊ยนางเอกคือแทบสะกดใจไม่อยู่เริ่มเห็นความดีที่พระเอกทำให้นางมาตลอดนางเอกจะทำใจไม่รักพระเอกชาตินี้ได้ไหมมาลุ้นกันนะทุกคนคือพระเอกเนี่ยนะกลัวนางเอกจะโดนใส่ความว่าเป็นกบฏเพราะเอาตัวองค์ชายเก้าแขวนที่เป็นศัตรูมาไว้ที่หอสหัสรสก็เลยเสนอตัวเองจะช่วยนางเอกแลกกับผลประโยชน์อีกรอบพระเอกคิดว่าถ้าไม่เสนอแบบนี้นางเอกจะยิ่งเป็นอันตรายนางเอกนะยืนนิ่งแทนคำตอบในห้องลับนางเอกเผาป้ายชื่อเหลียงเฉินไปอีกหนึ่งหยวนเซียวถามนางเอกว่าพระเอกเป็นกบฏด้วยไหมนางเอกบอกไม่มีในรายชื่อแต่นางเอกก็หวนคิดถึงชาติก่อนที่พระเอกทำไว้คือนางดูไม่ออกว่าพระเอกมาร้ายหรือว่ามาดีส่วนในอดีตเนี่ยพระเอกเองก็ย้อนนึกไปตอนที่นางเอกนำทัพกลับมาและโดนสังหารทิ้งทั้งหมดก่อนนางเอกจะตายพระเอกก็โดนสังหารเช่นกันพระเอกเลยสาบานว่าจะปกป้องนางเอกตลอดไปชาตินี้พระเอกเลยได้โอกาสกลับมาอีกครั้งพระเอกตั้งใจจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำเดิม
น้องสาวต่างบรรดาของนางเอกชื่อซ่งอุ๋ยเฉียนถูกนำมาทิ้งไว้ที่หน้าหอสหัสรสฝีมือคนทำก็คือรองแม่ทัพเจิ้งไหวอานน้องสาวนางเอกถูกรุมข่มขืนโดยพวกในกองด้วยนะเพื่อแก้แค้นนางเอกทำเอาน้องสาวหวาดกลัวแทบเสียสตินางเอกแค้นใจมากเพราะว่าซ่งอุ๋ยเฉียนบอบช้ำทั้งกายและใจนางเอกได้แต่กอดปลอบทั้งน้ำตาองค์ชายเก้าเอาเตาอุ่นมือมาให้นางเอกที่ยืนเครียดอยู่ในสวนท่ามกลางอากาศหนาวองค์ชายเก้าพูดว่าการสูญเสียพรหมจรรย์เป็นเรื่องคอขาดบาดตายของสตรีที่ยังไม่แต่งงานแต่นางเอกกลับบอกว่าการมีชีวิตอยู่สำคัญที่สุดนางเอกกังวลว่าจะเกิดเรื่องใหญ่กว่านี้คนที่ทำเบื้องหลังมีอำนาจมากถึงขั้นทำร้ายน้องสาวนางเพื่อเตือนนางเอกเรื่องแม่นางซูองค์ชายเก้าเตือนสติว่าอย่าเอาตัวไปอยู่กลางพายุแต่นางเอกถึงในใจว่าต้องใช้ตัวนางนี่แหละเป็นตัวล่อถึงจะเปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ได้หยวนเซียวพานางเอกมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตามรอยรถมาที่มาทิ้งน้องสาวไว้หน้าหอแต่ปรากฏว่านี่คือแผนล่อให้นางเอกมาที่นี่นางเอกจำจักแผลที่หลังมือขวาคนร้ายได้ว่าเป็นไส้ศึกเจิ้งที่เผยรายชื่อกบฏเมื่อชาติก่อนแม้ว่าจะใส่หน้ากากปกปิดก็จำรอยแผลได้พอโดนล้อมจากคนที่มากกว่านางเอกก็เลยแยกกับหยวนเซียวไปคนละทางเพื่อให้หยวนเซียวไปตามคนมาเพิ่มพระเอกแอบมาช่วยนางเอกที่ตรอกเล็กๆนางเอกบ่นว่าพระเอกไม่มีวรยุทธ์จะมาทำไมจะมาตายหรอพระเอกสวนกลับว่าตายดีกว่าจากกันโดยไม่พบกันอีกทำเอานางเอกตะลึงอึ้งไปเพราะนี่คือคำพูดที่นางประกาศไว้ก่อนตายในชาติที่แล้วไส้ศึกเจิ้งโผล่มาเลยยิงธนูเข้าใส่2 คนพระเอกขวาตัวนางเอกหลบแต่นางเอกปกป้องกลับและนางเอกก็จัดการคนร้ายจนสลบไปที่หอสหัสรสนางเอกนั่งเฝ้าอาการน้องสาวพระเอกกับองค์ชายเก้าโดนไล่ออกมาองค์ชายเก้าพูดแซะว่าราชครูไม่ทำงานหรอวันๆมาอยู่แต่ที่นี่แล้วนางเอกก็มีเสรีที่จะเลือกคู่พระเอกรีบบอกว่ายังเป็นว่าที่สามีเพราะฮ่องเต้ยังไม่ยกเลิกสมรสพระราชทานพร้อมเตือนให้องค์ชายเก้าระวังตัวให้ซ่อนหางจิ้งจอกไว้ให้ดีอย่าให้พระเอกจับได้เดี๋ยวจะมีหนาวฉันว่าแล้วองค์ชายเก้าน่าสงสัยจริงน้องสาวนางเอกทนความอับอายไม่ไหวชิงกรีดข้อมือตายนางเอกได้อ่านจดหมายน้องที่บอกให้หยุดสืบหาคนที่ทำนางเอกพาน้องกลับไปที่จวนแม่ทัพฮูหยินแม่เลี้ยงร้องไห้ราวกับจะตายตามส่วนพ่อนางเอกโกรธจัดประกาศตัดพ่อลูกห้ามใช้แส้ส่งอีกต่อไปนางเอกคุกเข่าอำลาพ่อก็ชี้มือไล่ให้ออกไปซะนางเอกเดินออกมาด้วยความเสียใจอย่างหนักพบกับพระเอกที่ดักรออยู่พระเอกเตือนนางเอกถึงเรื่องเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นอีกเพราะครอบครัวนางคือจุดอ่อนควรพาครอบครัวไปไกลจากเมืองหลวงนางเอกตั้งคำถามว่าทำไมเมื่อก่อนนางเป็นฝ่ายเข้าหาแต่ตอนนี้พระเอกมาวนเวียนอยู่รอบตัวนางพระเอกได้แต่ตอบในใจว่ารู้สึกเจ็บปวดมากเมื่อเสียนางไปชาติที่แล้วนางเอกสารภาพว่ามองพระเอกไม่ออกรู้แต่ว่าความสัมพันธ์ควรจบแค่นี้แต่พระเอกไม่ยอมยึดแขนนางเอกไว้ไม่ให้เดินไปนางเอกพูดย้ำว่าจากลาคราวนี้ขอไม่พบกันอีกพระเอกถึงได้ยอมปล่อยนางเอกเดินไปแต่ก็พึมพำว่าจะไม่ยอมให้ใครต้องอยู่คนเดียวในชาตินี้นางเอกเอาจดหมายลาตายของน้องมาอ่านซ้ำแล้วก็รำพันว่าได้เกิดใหม่แล้วต้องไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบเดิมอีกหยวนเซียวมารายงานว่าพบเบาะแสคนที่ตามหานางเอกตามรองแม่ทัพเจิงไปถึงจวนตระกูลหลินพบว่าพระเอกคุยอยู่กับสมุพระอารักษ์หลินซิวหยวนนางเอกกลับมาเล่าให้องค์ชายเก้าฟังว่าเจอพระเอกเมื่อวานแต่เป็นความบังเอิญนางเอกไม่คิดเลยว่าพระเอกจะสมรู้ร่วมคิดกับพวกคนร้ายพระเอกเห็นนางเอกมาคุยกับองค์ชายเก้าอีกแล้วก็ได้แต่ถอนใจองค์ชายเก้าชมนางเอกว่าเป็นคนที่น่าสนใจเล่นด้วยสนุกแต่เจอนางเอกย้อนว่าแม้ความสนุกจะเป็นเส้นทางความตายหรอองค์ชายเก้ารินชาชะงักไปนิดนึงแล้วก็พูดว่ารู้ได้ยังไงว่าจะไม่มีทางชนะเหลียงกงกงนำราชโองการมาประกาศที่หอสหัสรสให้เนรเทศทางครอบครัวซ่งยกเว้นนางเอกที่ถูกไล่ออกจากตระกูลแล้วเหตุโดยแม่ทัพใหญ่พ่อนางเอกทุจริตเสบียงทหารนางเอกทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นพ่อที่เป็นแม่ทัพใหญ่มีคุณงามความดีช่วยบ้านเมืองต้องมาเจออะไรแบบนี้เลยสั่งลูกน้องทุกคนให้ไปจวนแม่ทัพแต่พระเอกนำกองทหารมาขวางฆ่าประกาศว่ากำลังสืบคดีการตายแม่นางซูและมีผู้ชายคนหนึ่งในหอสหัสรสเกี่ยวข้องให้เอาตัวผู้ชายทุกคนไปสอบสวนองค์ชายเก้าโผล่มาพระเอกก็จะพาไปด้วยแต่นางเอกรีบบอกว่าองค์ชายเก้ามาอยู่ที่นี่หลังจากเกิดเรื่องไปแล้วยังนั้นไม่เกี่ยวพระเอกสั่งให้กักบริเวณนางเอกเลยต้องยอมทำตามเพราะประเมินแล้วว่าเสี่ยงงานใหญ่แน่ถ้าขัดขืนในใจนางคือเดือดปุดเพราะจะออกไปช่วยพ่อก็ไม่ได้พระเอกขอให้นางเอกเชื่อใจแต่นางเอกปฏิเสธว่าพระเอกไม่คู่ควรองค์ชายเก้าจะพูดแทรกก็เจอพระเอกตอบกลับว่าเรื่องในครอบครัวคนอื่นไม่ควรมายุ่งสมนางเอกนั่งแค้นอยู่ในห้ององค์ชายเก้าเข้ามาบอกว่าติดสินบนพัสดีให้ดูแลครอบครัวนางเอกแล้วคืนนี้จะย้ายครอบครัวนางไป
ยูลิงนั้นทั้งหมดแล้วก็บอกว่าพระเอกคือคนที่บอกฮองเต้ว่าพ่อนางทุจริตตอกย้ำความคิดนางเอกที่เชื่อว่าพระเอกทำร้ายนางจริงแล้วชาตินี้ก็ยังหักหลังนางเหมือนเดิมนางเอกแกล้งมาทำยั่วยวนพระเอกในห้องนอนแล้วก็ใส่ยาสลบไว้ในปากนางเอกรีบจูบพระเอกเพื่อวางยาพระเอกรู้ตัวแต่ไม่ทันแล้วสลบไปเลยฟื้นมาอีกทีเห็นว่านางเอกพาตัวพ่อแม่ตัวเองที่สลบสลายไม่ได้สติมาอยู่หลังม่านนางเอกใช้กระบี่ปาดคอพ่อพระเอกแล้วบอกให้พระเอกล้างมลทินให้พ่อนางไร้ความผิดไม่งั้นพรุ่งนี้ได้เจอศพแม่พระเอกขอให้เชื่อใจแต่นางเอกเถียงกลับว่าเพราะนางเชื่อใจถึงได้ครอบครัวพินาศพระเอกเสียใจมากที่นางเอกลงมือกับพ่อตัวเองประกาศต่อหน้านางเอกว่าจะให้พ่อนางไร้ความผิดแล้วก็ตัดขาดกันพระเอกเดินออกมาน้ำตานองหน้าส่วนนางเอกก็น้ำตาคลอไม่ต่างวันรุ่งขึ้นพระเอกจัดการตามคำพูดมีราชองค์การให้ครอบครัวส่งไม่โดนเนรเทศพ่อนางเอกไม่มีความผิดนางเอกได้แต่ยืนมองพ่อกับครอบครัวเดินกลับเข้าบ้านอย่างโล่งใจพระเอกโซเซกลับมาที่จวนเจอว่าพ่อแม่ยังอยู่ดีพระเอกงงมากว่าเป็นได้ไงเพราะว่าเพิ่งจะเห็นพ่อโดนเชือดกับตานี่นาที่แท้นางเอกร่วมมือกับองค์ชายเก้าข้างหลังฉากนางเอกให้คนสวมหน้ากากเหมือนพ่อแม่พระเอกแล้วก็เล่นฉากฆาตกรรมเสนียนจนพระเอกเชื่อว่าจริงแต่พระเอกก็แอบลงใจที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่องค์ชายเก้ารายงานนางเอกเรื่องการสืบคดีแม่นางซูเจิงไหวอันเป็นลูกน้องหวังฟั่นฉือแต่ลักลอบพบกับสมุพระอารักษ์หลินเพื่อรับงานโดยที่เจ้านายไม่รู้นางเอกพึมพำว่าไส้ศึกเจิ้งมีรายชื่อทุกคนองค์ชายเก้าสงสัยว่ารายชื่ออะไรพอดีพระเอกเข้ามาขัดจังหวะขอคุยส่วนตัวนางเอกเลยรอดไปไม่ต้องตอบแต่องค์ชายเก้าก็เกิดสงสัยแล้วล่ะพระเอกสารภาพว่าจะช่วยให้นางเอกไปอยู่ไกลจากผู้มีอำนาจจะช่วยครอบครัวเลยต้องทำไปแบบนั้นเพราะต้องการปกป้องคนที่นางเอกอยากปกป้องและจะให้นางเอกพ้นผิดในคดีแม่นางซูพระเอกถึงได้อาสาเข้าไปสืบคดีไม่ได้คิดร้ายนางเอกเสียงอ่อนตัดพ้อว่าทำไมไม่บอกกันก่อนพระเอกก็เลยน้อยใจจัดบอกว่าก็พูดใบ้ไปแล้วแต่นางเอกไม่เชื่อใจพอเขาปรับความเข้าใจกันได้พระเอกนางเอกก็มาร่วมมือกันอีกครั้งนางเอกถามคำถามสุดท้ายว่าถ้านางลงมือกับพ่อพระเอกจริงพระเอกจะทำยังไงพระเอกก็บอกว่าจะฆ่านางแล้วก็ตายตามนางเอกร่วมมือกับพระเอกปั่นให้นายกองหวังกับสมุพระอารักษ์หลินแตกคอกันโดยให้องค์ชายเก้าปลอมตัวร่วมมือกับพระเอกสร้างสถานการณ์ให้สมุพระอารักษ์หลินเห็นว่านายกองหวังมาร่วมมือด้วยทั้งที่นายกองโดนมอมยาหลับอยู่โต๊ะข้างๆจ้าพอนายกองหวังฟื้นมาเดินกลับบ้านเลยโดนลอบสังหารนางเอกเข้ามาช่วยแล้วก็บอกตอนเนี้ยเมียกับสมุพระอารักษ์หลินเป็นชู้กันนายกองหวังบุกมาที่จวนและแฉกันเองพระเอกก็พาทหารบุกมาจับทั้งคู่พร้อมคำรับสารภาพในข้อหากบฏในห้องลับนางเอกนำจดหมายลาตายน้องสาวมาเผาพร้อมบอกว่าพี่แก้แค้นให้แล้วในหอสหัสรสนางเอกคุมตัวไส้ศึกเจิ้งมาสอบสวนนางเอกให้กินยาพิษเพื่อขู่ให้ยอมบอกคนที่ชักใยเบื้องหลังแต่ไส้ศึกเจิ้งไม่รู้จริงๆนางเอกบอกพระเอกว่าจะใช้ไส้ศึกเจิ้งเป็นเหยื่อล่อแต่พระเอกกังวลว่าจะวุ่นวายนางเอกย้อนให้ว่าเราก็ต่างได้สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ไงพระเอกยิ้มกริ่มเดินเข้าประชิดจ้องตาอย่างมีเล็ดในบอกนางว่าจะให้สิ่งที่ต้องการจริงไหมโอ้ยมันหมายความว่ายังไงคะท่านราชครูนางเอกคือหน้าร้อนรีบเปลี่ยนเรื่องและจะเดินหนีแต่พระเอกก็คว้าแขนให้นางเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดบอกให้ลืมทุกอย่างคิดแค่ว่านางเอกเป็นเท่าแก่หอสหัสรสแค่นั้นส่วนตัวเองก็เป็นแค่คนที่หลงรักนางโอ้ยโมเมนต์หยุดโลกค่ะแต่ว่าหยวนเสี่ยวเข้ามาขัดจังหวะอีกแหละบอกว่ามีทหารมาเหลียงกงกงนำพระราชองค์การมาแต่องค์หญิงแห่งไหอินเขอซ่งคู่มั่นองค์ชายเก้าเข้ามาประกาศความผิดที่นางเอกลักพาตัวองค์ชายเก้ามาอยู่ที่หอสหัสรสแต่เพราะความดีที่เคยทำมาก็เลยไม่มีโทษที่พีคคือพูดจบปุ๊บองค์หญิงเปลี่ยนเป็นเสียงสองกระโดดเข้าใส่นางเอกเพราะที่จริงชีปลื้มนางเอกมากนางเอกถึงกับงงองค์หญิงยังขอพักที่หอสหัสรสอ้างว่าจะได้สานสัมพันธ์กับคู่มั่นนางเอกสั่งหยวนเซียวให้จัดที่พักและดูแลไส้ศึกเจิ้งให้ดีอย่าให้หนีไปได้ส่วนพระเอกก็มาปั่นองค์ชายเก้าให้ทำหน้าดีๆรับแขกหน่อยองค์หญิงอุตส่าห์มาสานสัมพันธ์นะองค์หญิงรีบบ่นว่าพระเอกเรื่องมากน่ารำคาญจนองค์ชายเก้าแอบหัวเราะองค์หญิงก็เล่นงานว่าให้องค์ชายเก้าไปไหนก็ไปนางไม่ได้อยากแต่งด้วยแค่ใช้ข้ออ้างมาหานางเอกเท่านั้นอ้าวพบเจอองค์หญิงผู้ไม่ปรารถนาบุรุษแล้วหนึ่งคืนนั้นนางเอกจัดโชว์หิ่งห้อยให้องค์หญิงชมองค์หญิงตื่นเต้นเหมือนเด็กน้อยส่วนองค์ชายเก้าถูกพระเอกที่เดินตามหลังมาแกล้งขัดขาให้องค์ชายเซถลายไปใกล้องค์หญิงนางเอกแอบขำแต่พระเอกก็ยังอดยืนข้างนางเอกเพราะถูกองค์หญิงแย่งตัวไปนางเอกนึกถึงตอนเป็นเด็กนางปีนกำแพงเข้ามาบ้านพระเอกเพื่อโชว์หิ่งห้อยที่จับมาในถุงผ้าให้พระเอกดูนางเอกบอกว่าถ้าได้อธิษฐานกับหิ่งห้อยจะเป็นจริงนางเอกขอให้มีของกินไม่มีวันหมดพระเอกขำในความน่ารักแต่ในใจพระเอกอธิษฐานขอให้ทุกการขอพรของนางเอกเป็นจริงโหยซึ้ง
นางเอกรู้ว่าองค์หญิงชอบหิ่งห้อยเลยจับหิ่งห้อยใส่ถุงผ้าให้ชีเอากลับตำหนักแต่องค์หญิงบอกว่าชีวิตพวกมันแค่สั้นๆควรมีอิสระได้โบยบินไม่ควรถูกขังทำเอาองค์ชายเก้าแอบถอนหายใจคิดถึงตัวเองพอองค์หญิงปล่อยหิ่งห้อยนางเอกก็บอกให้แวะมาที่นี่ได้ตลอดจนองค์หญิงเอ่ยปากขอสาบานเป็นพี่น้องกับนางเอกพระเอกนั่งดื่มอยู่คนเดียวนางเอกเข้ามานั่งดื่มด้วยมีมือแอบชนกันตอนส่งจอกเหล้าด้วยนะอีกแล้วพระเอกเปิดประเด็นว่าองค์ชายเก้าไม่ควรอยู่ที่นี่องค์หญิงก็น่าสงสัยว่ามาทำไมนางเอกกลับตอบว่าคนที่เข้ามาล้วนเป็นแขกต้องต้อนรับคนนึงก็เป็นสหายอีกคนก็ใส่ซื่อนางเอกพูดไปก็เอามือผิงไฟแก้หนาวพระเอกลุกขึ้นเอาเสื้อขนสัตว์ตัวยาวมาคลุมให้ค่อยๆดึงตัวนางเอกมาใกล้จ้องตาแล้วบอกให้นางเอกเอาแรงแค้นที่มีต่อตัวเองไปสงสัยคนอื่นด้วยอย่าสงสัยแค่พระเอกคนเดียวจังหวะทั้งคู่จ้องตากันคือลุ้นกอดเลยได้เป้าแต่แล้วหยวนเซียวก็ส่งเสียงเรียกเท่าแก่มาขัดจังหวะอีกโอ๊ยใครให้คิวปรากฏว่าไส้ศึกเจิ้งที่ถูกขังอยู่ดันถูกฆ่าองค์หญิงกับกงกงรีบมาดูแล้วองค์หญิงก็เห็นว่ามีของหล่นอยู่บนพื้นในห้องดันเป็นหยกที่พระเอกพกติดตัวตลอดพระเอกบอกว่าไม่รู้ทำตกตอนไหนองค์หญิงเสียงเครียดบอกพระเอกต้องแก้ต่างให้ได้ว่าทำไมมาตกอยู่ที่นี่และมีคนตายในห้องนี้ตอนนี้ทุกคนต้องยืนยันที่อยู่ขณะเกิดเหตุแต่เหลือแค่ไม่กี่คนที่น่าสงสัยองค์หญิงยืนยันว่าอยู่ในห้องส่วนพระเอกบอกดื่มอยู่ในสวนคนเดียวองค์หญิงถามว่านางเอกอยู่ไหนองค์ชายเก้ารีบยืนยันว่านางเอกอยู่กับตัวเองจนนางเอกว่าทำไมทั้งสองคนต้องโกหกองค์หญิงสรุปว่าพระเอกน่าสงสัยที่สุดเพราะมีหยกตกอยู่ด้วยแต่พระเอกบอกว่ามีอีกคนที่น่าสงสัยคือหยวนเซียวที่ไม่มีที่อยู่และไม่มีพยานยืนยันกงมาขัดจังหวะเตือนให้องค์หญิงรีบกลับวังเพราะกลัวจะมีเรื่องแต่องค์หญิงห้ามทุกคนออกนอกหอนางเอกเลยให้ทุกคนไปพักก่อนเพราะดึกมากแล้วพรุ่งนี้ค่อยสอบสวนต่อหยวนเซียวโวยเลยว่านางเอกให้นอนห้องเดียวกับพระเอกทำไมนางเอกก็สั่งว่าจะได้เฝ้าไว้ไม่ให้พระเอกหนีรุ่งเช้านางเอกแอบพาพระเอกออกมาคุยในขณะที่หยวนเซียวนั่งเฝ้ายามหลับอยู่นางเอกถามว่าทำไมต้องโกหกพระเอกเลยเล่าว่าตอนไปพบศพไซสึกเจิงถูกลอบสังหารด้วยอาวุธพิเศษที่ไม่ใช่ในแคว้นไห่อินพระเอกเลยแอบทิ้งหยกไว้ให้คนร้ายตัวจริงตายใจแล้วยังย้อนถามว่านางเอกอยู่กับองค์ชายเก้าจริงหรอหรือว่านางกำลังมีความสุขกับคนที่รักจนนางเอกถึงกับพูดว่าพระเอกเปลี่ยนไปมากกะล่อนมากขึ้นใครสอนมาพอพระเอกว่าเดี๋ยวก็ได้เจอนางเอกก็แอบเคืองว่ามีสาวคนไหนโผล่มาฮะพระเอกทำให้นางเอกหึงได้บ้างแล้วค่ะนางเอกเดินมาเจอองค์ชายเก้าอยู่ในห้องที่เกิดเหตุองค์ชายอ้างว่าที่โกหกเพราะต้องการช่วยนางเอกให้สืบคดีง่ายๆไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะองค์ชายก็อยู่ในห้องคนเดียวไม่มีพยานเหมือนกันนางเอกคิดว่าที่จริงองค์ชายก็น่าสงสัยเพราะอาวุธที่ใช้มีความใกล้เคียงกับมีดสั้นที่องค์ชายพกพอองค์ชายเดินออกไปนางเอกก็เจอว่าใกล้ตัวผู้ตายมีผ้าตกอยู่ผ้านั้นมีตัวอักษรเขียนด้วยเลือดนางเอกเลยเอามาให้พระเอกดูทั้งคู่คุยกันหาวิธีเปิดเผยตัวคนร้ายแต่มีองค์ชายเก้าแอบฟังอยู่หน้าห้องต่อมาหยวนเซียวก็น่าเลือดโวยวายว่าพระเอกหายตัวไปองค์หญิงเลยบอกสงสัยจะหนีไปแล้วแอบเข้าไปกระซิบว่าเมื่อกี้นางเห็นองค์ชายเก้าแอบฟังอยู่หน้าห้องพอองค์หญิงออกไปนางเอกก็ถูกวางยาสลบจนล้มลงคนที่เข้ามาคือองค์ชายเก้าที่มาเอาเศษผ้าองค์ชายเก้ากลับห้องไปเจอพระเอกดักรอนางเอกก็เปิดประตูตามมาอีกคนนางเอกไม่ได้สลบจ้าเป็นแผนที่ทั้งคู่วางไว้ร่วมกันองค์ชายเก้าเพิ่งรู้ตัวว่าติดกับแล้วและตอนนี้สถานการณ์ก็ชี้ว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือองค์ชายเก้าองค์ชายเก้าสารภาพว่าเข้าไปคุยกับไซสึกเจิ้งก่อนตายมันขอร้องให้ช่วยปล่อยตัวแลกกับความลับบางอย่างที่จะช่วยให้องค์ชายได้กลับบ้านฮีก็เลยต้องมาขโมยเศษผ้านี้เผื่อจะมีความลับเขียนอยู่ในที่สุดพระเอกก็รายงานองค์หญิงว่าองค์ชายเก้าเป็นคนร้ายต้องกักตัวไว้ในห้องและจะรายงานฮ่องเต้องค์หญิงโวยว่าเกือบต้องแต่งกับนักฆ่าแล้วเชียวโชคดีที่จับได้ก่อนแต่แล้วองค์ชายเก้าก็อาละวาดไล่ฆ่าคนในหอจนมาถึงห้องนางเอกตอนแรกนางเอกหลับอยู่แต่นางก็ไวพอที่จะหลบคมมีดที่ปักลงมาได้พระเอกมาช่วยแล้วพานางเอกกระโดดออกทางหน้าต่างองค์หญิงได้ยินเสียงเลยวิ่งมาดูอีกคนเจอเข้ากับองค์ชายเก้าที่คลุ้มคลั่งเหลี่ยมกงรีบมาขวางไล่องค์หญิงให้หนีไปพร้อมกับปิดประตูห้องไว้องค์ชายเก้าจ่อมีดที่คอกงขู่ว่าคนแคว้นหนารู้ต้องช่วยกันสิกงหน้าตื่นที่มีคนรู้ความลับองค์ชายเก้าจับได้ตอนที่กงชงชาในแบบที่ชาวแคว้นหนาลู่ทำในที่สุดกงก็ยอมเปิดเผยว่าเป็นคนแคว้นหนาลู่จริงแล้วกงก็แทงมีดใส่องค์ชายเก้า
ย่งเศษผ้าที่เป็นหลักฐานกงกงแย่งผ้ามาได้เปิดออกดูเลยเห็นว่าบนผ้ามีตัวอักษรเลือดอยู่จริงด้วยตอนนั้นเองที่องค์หญิงเปิดประตูเข้ามาพร้อมพระเอกนางเอกทั้งหมดร่วมกันวางแผนจัดฉากอีกทีจ้ามีองค์ชายเก้าเป็นตัวละครสำคัญที่จริงแล้วไม่มีใครตายองค์หญิงเสียใจมากเพราะกงกงใกล้ชิดและเลี้ยงนางมาตั้งแต่เล็กกงกงสารภาพว่าเดิมเกิดที่แคว้นหนาลู่มีความแค้นกับตระกูลซ่งเพราะพ่อนางเอกยกทัพไปตีเมืองและทำให้ครอบครัวกงกงตายหมดกงกงเร่ร่อนมาถึงแคว้นไหอินพร้อมความแค้นใหญ่หลวงจนได้โอกาสเข้ามาเป็นขันทีส่วนไซศึกเจิ้งที่ถูกเก็บเป็นลูกน้องที่แฝงตัวมาและกงกงจัดการสังหารเองด้วยอาวุธประจำตัวองค์ชายเก้ารอดแล้วนางเอกถามถึงรายชื่อคนที่ตายไปหมดแล้วว่าเกี่ยวข้องกันยังไงใครเป็นคนบงการกงกงกลับหัวเราะอย่างบ้าคลั่งไม่ตอบคำถามแล้วยังมีดจากมือองค์ชายเก้าจะแทงนางเอกองค์หญิงรีบเอาตัวมาบังไว้ส่วนนางเอกคว้ามีดจากองค์หญิงแทงสวนเข้าที่ท้องกงกงจนกงกงล้มลงตุยคาที่นางเอกยังช่วยองค์หญิงไม่ให้หันไปมองศพโอ้โหเคมีนางเอกกับองค์หญิงก็ดีอยู่นะนางเอกโซหลัวมากในที่สุดฮ่องเต้ก็มีพระราชโองการประกาศความผิดของเหลียงกงกงรวมทั้งบอกว่าองค์ชายเก้าไม่มีความผิดองค์หญิงเสียใจที่เสียคนสนิทขอถอนมั่นกับองค์ชายเก้าและยอมออกจากหอสหัสรสไปฝ่ายนางเอกก็หยิบอีก2 ป้ายเผาทิ้งแล้วหยวนเสี่ยวก็เข้ามารายงานว่าพ่อนางเอกไปออกรบนางเอกรีบวิ่งกลับไปที่บ้านแต่เจอพระเอกบอกว่าพ่อนางไปแล้วนางเอกเศร้าเลยถามว่าพระเอกรู้เรื่องไหมพระเอกตอบว่าพูดกับฮ่องเต้แล้วว่าพ่อนางเอกอายุมากแต่พ่อนางเอกอาสาไปรบเองพระเอกยังย้ำว่าองค์ชายเก้าควรออกไปจากหอได้แล้วแต่นางเอกไม่เชื่อนางเอกเขียนจดหมายให้หยวนเซียวส่งให้พ่อในสนามรบเตือนให้ระวังว่าจะมีไส้ศึกแฝงตัวอยู่นางเอกผนึกหลังจดหมายด้วยครั่งและลงตราประจำตัวแล้วกำชับให้หยวนเซียวทำลายจดหมายทันทีที่พ่ออ่านจบองค์ชายเก้าเข้ามาหาซื้อขนมมาฝากนางเอกคิดถึงคำเตือนของพระเอกแต่ก็บอกองค์ชายเก้าว่าไว้ใจว่าจะไม่ทำร้ายนางองค์ชายถามกลับว่าถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นจะเข้าข้างตัวเองหรือว่าพระเอกนางเอกแบ่งรับแบ่งสู้ยังไม่ทันเลือกข้างพระเอกก็เดินถือถาดข้าวต้มเข้ามาให้พูดปนน้อยใจว่าข้าวต้มที่ทำทั้งคืนนี้น่าจะต้องกินเองส่งสายตาน่าสงสารให้นางเอกเห็นทำเป็นงอนจะหันกลับจนนางเอกเรียกไว้บอกว่าเดี๋ยวจะกินองค์ชายนะแอบขอเลยรู้ตัวหรือยังคะว่านางเอกเข้าข้างใครผ่านไปสักพักนางเอกเรื่องห่วงหยวนเซียวที่ไม่กลับจู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเอาจดหมายที่ไม่มีการปิดผนึกแต่เป็นลายมือพ่อเอามายัดใส่มือข้อความในนั้นบอกให้นางเอกไปพบที่เชิงเขานางเอกรู้ว่าเป็นกลลวงแน่แต่ก็ยอมไปตามนัดปรากฏว่ามีกลุ่มคนร้ายปิดหน้าเข้ามารุมสาดยาปลุกกำหนัดใส่นางเอกต้องรีบหนีเพราะคนร้ายจำนวนเยอะกว่าแล้วก็เริ่มไม่มีแรงสู้พระเอกโผล่มาช่วยไว้ได้อีกแล้วจ้าพานางเอกหลบกลุ่มคนร้ายมาได้แล้วพาไปหลบที่เรือนรับรองหลังเขาสายฝนโปรยฟ้าคำรามนี่มันซีนกระท่อมปลายนาที่คู่รักมาพลอดรักกันชัดๆพระเอกเห็นนางเอกอาการแปลกๆก็พยายามถามว่าเป็นอะไรเพราะนางเอกเงียบและบีบมือมาตลอดนางเอกย้อนว่าตอนนั้นที่โดนนางวางยาปลุกกำหนัดแรง3 เท่าพระเอกทนได้ไงพระเอกตอบว่าเพราะตอนนั้นคนที่เข้ามาไม่ใช่นางเอกไงจนนางเอกคว้าพระเอกมาจูบอย่างเนิ่นนานโอ้ยแกคนดูก็จะไม่ไหวแล้วจ้าสายตาประสานตารอยจูบที่ร้อนแรงและเสียงฝนก็โปรยปลายนางเอกแทบจะหยุดไม่อยู่ก่อนจะชะงักถามพระเอกว่าให้นางหยุดไหมพระเอกกลืนน้ำลายบอกว่าเป็นตัวเองก็จะไม่หยุดแล้วล่ะในที่สุดทั้ง2 คนเขาก็ได้อุ่นเตียงกันแล้วแกอบอุ่นละมุนเวอร์มากพระเอกชันได้ส่งความปรารถนาสักทีแล้วทั้งคู่ก็นะบรรเลงเพลงแห่งความปรารถนาอย่างยาวนานตกค่ำทั้งคู่ออกมายืนดูหิ่งห้อยที่ระเบียงด้วยกันภาพในอดีตก็หวนย้อนมาตอนที่อธิษฐานกับหิ่งห้อยด้วยกันตอนนั้นนางเอกขอให้พ่อปลอดภัยพอนางเอกลืมตามาก็เห็นพระเอกไหว้อยู่เลยถามว่าอธิษฐานอะไรพระเอกก็ตอบว่าขอให้ทุกคำขอพรของนางเอกเป็นจริงซึ้งอีกแล้วตัดกลับมาปัจจุบันพระเอกถามว่าถ้าย้อนเวลาได้นางจะทำอะไรนางเอกตอบว่าจะเป็นแม่ทัพเพื่อปกป้องครอบครัวและบ้านเมืองตามที่พ่อต้องการพระเอกเลยบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้จะขอตามรักนางเคียงข้างและปกป้องจนสิ้นลมหายใจถ้าจุดจบของเราจะเป็นนรกก็จะปกป้องให้นางเอกไม่ต้องทนทุกข์โอ้โหคลั่งรักไม่ไหวแล้วทั้งคู่ก็ยืนชมจันอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันอยากหยุดเวลาไว้แค่นี้จริงๆพระเอกนางเอกกลับมาที่หอสหัสรสองค์ชายเก้าบอกว่าหยวนเซียวบาดเจ็บและพ่อนางเอกแขวนคอตายไปแล้วนางเอกรีบเข้ามาดูหยวนเซียวสภาพแย่แต่ยังลุกขึ้นมาส่งมอบจดหมายของพ่อฉบับจริงพร้อมตราประทับมีใจความว่าพ่อไม่ได้อยากไล่ออกจาก
ตระกูลและเข้าใจว่านางเอกมีเหตุผลในการลาออกจากการเป็นแม่ทัพและเปิดหอสหัสรสขอให้นางเอกมุ่งมั่นตามความฝันถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นพ่อขอให้เลิกแก้แค้นออกไปอยู่นอกเมืองใช้ชีวิตธรรมดาให้มีความสุขนางเอกยิ่งเสียใจที่ถึงแม้นางจะกลับมาเกิดใหม่แต่ก็ยังไม่สามารถปกป้องครอบครัวได้พระเอกไปขอฮ่องเต้ให้ยกเว้นโทษให้นางเอกบอกยินดีตายร่วมกันถ้านางเอกต้องโดนประหารไปด้วยตอนนี้จวนแม่ทัพถูกทหารบุกเข้าไปจับตัวจะพาไปประหาร9 ชั่วโคตรแล้วนางเอกเข้าไปขวางบอกขอให้เชื่อมั่นในความจงรักภักดีของตระกูลซ่งที่ไม่มีวันกบฏพระเอกเข้ามาช่วยทันอักเกณฑ์ประกาศราชองค์การให้งดเว้นการประหารนางเอกเพราะพระเอกไปขอมาแลกกับการโดนลดตำแหน่งแล้วพระเอกก็รีบจูงมือนางเอกกลับไปที่หอในห้องทำงานมีแต่ความเงียบงันนางเอกสีหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึกพระเอกเข้ามาปลอบและในที่สุดนางเอกก็ยอมเปิดเผยห้องลับให้พระเอกเห็นว่านางมีรายชื่อกบฏที่ยังมีป้ายชื่อเหลืออีกจำนวนหนึ่งจนพระเอกตะลึงไปเลยนางเอกเสียใจมากผ่านโทษพระเอกว่าเป็นต้นเหตุไล่พระเอกออกไปจากหอถึงแม้ว่าพ่อจะสั่งไว้ว่าห้ามแก้แค้นแต่นางเอกประกาศกล่าวว่าทุกรายชื่อบนผนังต้องชดใช้ด้วยเลือดส่วนพระเอกก็น้อยใจที่นางเอกขับไล่จนเดินออกไปเลยที่จริงแล้วนางเอกต้องการปกป้องพระเอกไม่อยากให้เข้ามามีอันตรายไปด้วยนางเอกให้หยวนเซียวตามสืบว่าใครเป็นคนปลอมลายมือพ่อเขียนจดหมายล่อนางออกไปแล้วนางเอกก็ออกไปสืบหาเบาะแสกับองค์ชายเก้าในหมู่บ้านนางเอกเจอว่าพระเอกเจอกับเด็กหญิงที่เอาวิ่งจดหมายปลอมมาให้เด็กคนนี้เป็นใบ้แต่หูยังฟังได้นางเอกชวนน้องให้มาอยู่ที่หอเพราะน้องไม่มีญาติไม่มีบ้านแต่น้องปฏิเสธนางเอกขอให้น้องมาบอกถ้าเจอคนที่เอาจดหมายมาฝากส่วนพระเอกก็พยายามจะขอกลับมาคืนดีแต่ยังไม่สำเร็จหยวนเซียวมารายงานว่ามีคนต้องสงสัยที่ปลอมจดหมายตอนนี้พักอยู่ที่หอบุพชาติและรายงานว่าพระเอกสนิทกับนางคณิกาที่ถูกคนต้องสงสัยทำร้ายนางคณิกาคนนั้นชื่อแม่นางลั่วนางเอกกำลังจะไปหาอยู่แล้วแต่พระเอกพาแม่นางลั่วเข้ามาพอดีพระเอกขอให้แม่นางลั่วหลบที่นี่สักระยะนางเอกเลยให้หยวนเซียววาดรูปคนต้องสงสัยที่แม่นางลั่วบอกพร้อมรูปพรรณสันฐานและประกาศหาเบาะแสพระเอกมาคุยกับนางเอกในสวนนางเอกแอบแซะว่าได้ยินว่ามีความสุขกับนางคณิกาทุกคืนพระเอกก็ย้อนว่าแหมรู้ทุกเรื่องเลยนะแล้วเนียนบอกว่าพระเอกต้องย้ายกลับมาพักที่นี่มาดูแลแม่นางลั่วที่จริงก็จะมาปกป้องนางเอกต่างหากในวงเลี้ยงอาหารต้อนรับแม่นางลั่วบทสนทนาของสองหนุ่มทำให้นางเอกกำหมัดไปหลายรอบเพราะพระเอกรู้ลึกเรื่องของแม่นางลั่วทุกอย่างหน้าเหมือนไส้มากพบคนหึงแล้วหนึ่งองค์ชายเก้าถามแม่นางลั่วว่าต้องทำยังไงให้สตรีชอบแม่นางลั่วตอบว่าต้องมีความจริงใจพร้อมสาธิตวิธีการเข้าถึงเนื้อถึงตัวพระเอกจนนางเอกยิ่งปรี๊ดพระเอกกับองค์ชายเก้าผลัดกันทำคะแนนทั้งตักอาหารทั้งรินเหล้าเพราะนางเอกบอกว่าชอบผู้ชายสายรุกทั้งคู่เริ่มปะทะคารมกันเรื่องจริงใจหรือเสแสร้งจนบรรยากาศมาคุแม่นางลั่วพยายามเปลี่ยนเรื่องจนนางเอกยิ่งหงุดหงิดพระเอกตามมาขอนัดนางเอกไปเจอพรุ่งนี้แต่นางเอกไม่ตอบว่าจะไปไหมพระเอกมารอตามนัดพอเห็นเตียงก็คิดถึงวันแห่งความสุขวันนั้นส่วนอีกด้านนางเอกกำลังลังเลว่าจะไปดีหรือเปล่าพระเอกจะยังรออยู่ไหมแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปแต่เจอว่าพระเอกถูกลอบทำร้ายสลบอยู่นางเอกรีบเข้าไปช่วยจนพระเอกฟื้นแต่แล้วคนร้ายที่แอบอยู่หลังบ้านก็ยิงธนูเข้าใส่พระเอกรีบบังจนธนูปักที่ไหล่ขวาพร้อมกับพูดว่าในที่สุดก็บังธนูให้นางได้สักทีจนนางเอกสะดุดกับประโยคนี้นางเอกพาพระเอกกลับมารักษาที่หอสหัสรสสั่งให้คนตามหมอหลวงมานางเอกคือนั่งน้ำตาไหลอยู่ข้างพระเอกเสียใจที่นางไปช้าทำให้พระเอกต้องโดนทำร้ายนางเอกคิดถึงคำพูดที่พระเอกพยายามแสดงความจริงใจแล้วก็น้ำตาท่วมพูดว่าในเมื่อพระเอกเลือกจะอยู่เคียงข้างก็จะขอพันธนาการกันไว้ตลอดไปองค์ชายเก้ายืนแอบฟังอยู่หน้าประตูพร้อมถ้วยยาหยวนเซียวเดินมาถามว่าทำไมไม่เข้าไปองค์ชายเสียงเศร้าบอกในห้องนั้นไม่มีที่สำหรับตัวเองแล้วสงสารอยู่เหมือนกันนะนิดนึงแอบรักเขาข้างเดียวเขาเหนียวนึงเนี่ยนางเอกดูแลพระเอกเช็ดตัวให้ทั้งคืนจนเผลอหลับแต่ก็ยังกุมมือพระเอกไว้พระเอกรู้สึกตัวลืมตาไม่เห็นนางเอกหลับอยู่ข้างๆก็ดีใจอยากลืมตาตื่นมาเจอนางเอกแบบนี้ทุกวันพอนางเอกตื่นขึ้นพระเอกก็แกล้งหลับต่อนางเอกออกไปเปลี่ยนน้ำเช็ดตัวพระเอกกลับหลับต่อจริงๆรู้สึกตัวเห็นเงาลางๆนึกว่าเป็นนางเอกแต่ที่แท้เป็นแม่นางลั่วนางเอกเข้ามาเจอพอดีแต่นางก็ดีใจมากที่พระเอกฟื้นแล้วนางเอกกุมมือพระเอกไว้ตลอดพระเอกก็ลุกมาจ้องตาบอกว่าได้ยินคำสารภาพของนางที่พูดไว้ทั้งหมดพระเอกดีใจมากที่นางเอกมีใจตรงกันนางเอกมีแอบเขินในที่สุดนางเอกก็ยอมรับสักที
แม่นางลั่วเอาขนมมาให้นางเอกแต่เจอน้องใบถูกแกล้งอยู่หน้าถนนนางเอกวิ่งออกมาหยิบขนมส่งให้แม่นางลั่วรีบหยิบขนมที่ทำจากเกาลัดมาเปลี่ยนให้น้องแทนอันที่นางเอกหยิบแม่นางลั่วเห็นแล้วก็ทำให้คิดถึงน้องสาวที่ไม่สบายและจากกันไปเมื่อหลายปีก่อนองค์หญิงมาหานางเอกเพราะได้ยินข่าวเรื่องการลอบทำร้ายองค์หญิงรีบถามว่านางเอกเป็นอะไรไหมนางเอกบอกปกติดีคือองค์หญิงแบบว่าคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างแค่นางเอกสบายก็โล่งใจแล้ว องค์หญิงฝากของบำรุงไว้แม้จะเสียดายที่นางเอกไม่ได้กินเองแต่ก็ช่างเหอะเอามาให้แล้วนี่เอากลับเดี๋ยวจะเสียหน้าพระเอกบ่นน้อยใจที่ปกป้องนางเอกแต่กลับกลายเป็นการบาดเจ็บจากการสู้จากโจรป่าไปซะได้เพราะนางเอกบอกองค์หญิงไปแบบนั้นนางเอกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรให้คนนอกรู้ไม่เล่าว่าหมากัดก็ดีแล้วปะพระเอกรวบตัวนางเอกมากอดถามว่าใครกันแน่ที่เป็นหมาองค์ชายเก้าเดินมาเห็นภาพบาดตาที่นางเอกอยู่ในอ้อมกอดพระเอกกำลังทำหน้ายั่วๆกัดนิ้วพระเอกเบาๆโอ๊ยเป็นไงล่ะซีนนี้ฟินมากหยวนเซียวเข้ามารายงานว่าได้เบาะแสที่อยู่คนที่ปลอมลายมือแล้วองค์ชายเก้าที่แอบอยู่เข้ามาเสนอตัวจะไปด้วยพระเอกก็จะไปอีกคนจนเริ่มเถียงกันอีกแล้วค่ะนางเอกก็บอกไม่ต้องไปทั้งคู่นั่นแหละอดค่ะหยวนเซียวแซวนางเอกว่าให้ไปสวีทกันหลบๆหน่อยมาเจอตอนกอดทุกทีสินะถึงแม้ว่าจะโดนนางเอกสั่งห้ามไปแต่สองหนุ่มก็ไม่เชื่อทั้งสองคนร่วมกันไปหาเบาะแสขณะที่เดินอยู่ในหมู่บ้านก็เห็นคนวิ่งผ่านไปองค์ชายเก้าถึงเพิ่งรู้ว่าพระเอกหายตัวไปแล้วมาเจออีกทีพระเอกก็ถือมีดอยู่ในมือข้างๆเป็นชายต้องสงสัยที่ถูกปาดคอเอ้าเฮ้ยพระเอกถูกหาว่าฆ่าคนโดยมีองค์ชายเก้าเป็นพยานนางเอกไม่เชื่อเพราะพระเอกไม่มีเหตุผลในการฆ่าองค์ชายเก้างอนบอกว่าพูดยังไงนางเอกก็ไม่เชื่ออยู่ดีนางเอกเรียกพระเอกเข้าไปถามความจริง2 คนในห้องพระเอกเล่าว่าเข้ามาเจอก็เป็นศพแล้วนางเอกเริ่มสงสัยเพราะข้อมูลรูปผู้ต้องสงสัยมาจากแม่นางลั่วพระเอกเลยเล่าว่าตอนที่เพิ่งฟื้นไข้ตอนเห็นแม่นางลั่วเข้ามานึกว่าเป็นนางเอกพระเอกได้กลิ่นคาวเลือดแต่ก็นึกว่าเป็นเลือดตัวเองนางเอกบ่นที่พระเอกไม่ยอมแก้ตัวว่าไม่ใช่คนทำแต่นางก็แอบยิ้มเพราะพระเอกบอกว่าที่ไม่แก้ตัวเพราะมีนางปกป้องอยู่แล้วก็เตือนว่าถึงแม้นางเอกจะมีไม้ตายแต่ก็ต้องระวังเพราะต่อไปจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกย้ำว่าอย่าไว้ใจองค์ชายเก้าอีกแล้วแม่นางลั่วที่แอบฟังอยู่หน้าห้องก็สงสัยว่าอะไรคือไม้ตายที่นางเอกยังเก็บไว้ต่อรองชีเข้าไปค้นห้องนางเอกจนเจอห้องลับโดยบังเอิญทำให้ชีรู้เห็นรายชื่อทั้งหมดแม่นางลั่วรีบร้อนออกไปพระเอกนางเอกก็แอบสะกดรอยตามไปอีกทีหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนลึกลับโผล่มาอีกด้านหนึ่งองค์ชายเก้านัดพบคนลึกลับที่สวมเสื้อคลุมยาวปกปิดหน้าตาในที่สุดเราก็ได้รู้กันอย่างแน่ชัดว่าองค์ชายเก้าไม่ใช่พวกนางเอกแน่ๆฝ่ายแม่นางลั่วกลับมาที่หอพระเอกนางเอกตามรอยมาก็รู้ทันทีว่าแม่นางลั่วรู้ความลับแล้วในขณะที่แม่นางลั่วเดินเข้าไปน้องใบก็มาตามนางเอกแม่นางลั่วรีบเข้าห้องเตรียมเก็บของแต่พบกับคนลึกลับที่ดักรออยู่นางถูกฟันที่แขนจนหนีไปถึงบ้านแห่งหนึ่งปรากฏว่ามันเป็นบ้านของน้องใบที่แท้แม่นางลั่วเป็นพี่สาวน้องและโดนคนที่ชักใยเบื้องหลังสั่งให้มาเบี่ยงเบนสร้างเรื่องให้นางเอกไขว้เขวแล้วยังขโมยรายชื่อความลับของนางเอกรวมถึงอยู่เบื้องหลังการลอบยิงธนูใส่นางเอกที่เรือนรองด้วยทั้งหมดแม่นางลั่วทำตามคำสั่งเพราะพ่อแม่นางถูกจับเป็นตัวประกันนางไม่มีทางเลือกแม่นางลั่วเผยว่านางเอกเลือกได้มีทุกอย่างจนน่าอิจฉาแต่พระเอกเถียงแทนว่านางเอกเนี่ยนะเลือกได้จริงหรอนางเอกต้องออกรบแทนพ่อต้องเสี่ยงชีวิตในสนามรบปกป้องแผ่นดินแล้วก็ยังช่วยครอบครัวทรงไว้ไม่ได้แค่ยังมีชีวิตอยู่ก็นับว่าเคราะห์ดีมากแล้วนางเอกหันมามองหน้าพระเอกแบบอึ้งเลยที่พระเอกรับรู้ความทุกข์ของนางได้ทั้งหมดนางเอกบอกแม่นางลั่วว่าทุกคนมีกรงขังของตัวเองขอให้มาร่วมมือกันเปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังแม่นางลั่วพยักหน้ายอมบอกให้เอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อแลกกับการดูแลน้องสาวและช่วยพ่อแม่ออกมาแต่ปรากฏว่ามีธนูพุ่งมาแทงจนแม่นางลั่วล้มลงขาดใจตายส่วนพระเอกรีบตามคนร้ายไป3 วันต่อมานางเอกพาน้องใบมาอยู่บ้านคนที่นางไว้ใจตอนจะกลับน้องใบเรียกนางเอกไว้อ้าวไม่ได้ใบนี่ที่จริงน้องพูดได้แล้วน้องก็ยื่นของสิ่งหนึ่งให้บอกว่าพี่สาวนางสั่งให้มอบสิ่งนี้ให้เมื่อได้บ้านแล้วซึ่งของสิ่งนั้นก็คือภาพเขียนพร้อมบทกวีที่เขียนลายมือเดียวกันกับลายมือพ่อของนางเอกเป๊ะบนเตียงในห้องนอนพระเอกนางเอกช่วยทำแผลให้พระเอกแอบคว้ามือนางมาโอบเอวตัวเองจากข้างหลังทั้งคู่หยอกล้อเล่นกันดังออกมานอกห้องหน้าห้องมีคนยืนแอบฟังอยู่องค์ชายเก้าเข้ามาเห็นคนคนนั้นที่เดินออกไปพอดีนางเอกพระเอกไปหาเบาะแสพบคนขายนิยายภาพที่มีเรื่องราวพระเอกนางเอกดำเนินเรื่องตามจริงคนแห่กันซื้อเพราะชอบมากเล่มละ20 หยวนพอนางเอกแสดงตัวว่านางคือแม่ทัพหญิงในเรื่องพ่อค้าก็ลนลานด้วยความกลัวนางเอกถามพ่อค้าว่าใครเป็นคนวาด
พ่อค้าบอกว่าเป็นผู้ชายแต่ไม่รู้ชื่อนัดพบกันทุก7 วันเพื่อเอาสมุดภาพมาให้และนัดต่อไปก็คือคืนพรุ่งนี้นางเอกนำสมุดภาพกลับมาเล่มหนึ่งเนื้อหาที่เขียนอยู่คือเล่าได้ลึกละเอียดยังก็อยู่ข้างตัวใต้เตียงดาราพอดีหยวนเซียวเดินผ่านนางเอกก็เรียกไว้จนหยวนเซียวสะดุ้งนางเอกสั่งให้หาตัวคนวาดส่วนพระเอกมองตามท่าทางสงสัยองค์ชายเก้าเดินเข้ามาถามว่า2 คนกำลังสงสัยว่าฮีวาดใช่ไหมฮีวาดไม่เก่งหรอกแล้วถามว่าเรื่องที่เขียนมันเรื่องจริงหรือเปล่านางเอกอึกอักแก้ตัวว่าแค่เรื่องแต่งพระเอกเริ่มจะทะเลาะกับองค์ชายเก้าอีกแล้วมีการใกล้ชิดนางเอกให้องค์ชายเก้าเห็นจะหลังนางเอกถูกเบียดกับตัวพระเอกแถมกดเอวแนบแน่นยั่วแค่นั้นไม่พอพระเอกยังยื่นสมุดภาพให้องค์ชายไปอ่านศึกษาวิธีจีบหญิงนางเอกไม่ยอมเข้าไปแย่งสมุดภาพจนองค์ชายเก้าทนดูไม่ได้รีบเดินหนีไปโอกาสทองมาอีกแล้วพระเอกโอบนางเอกมาถามว่านี่ล่ะเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งนางเอกตอบว่าเรื่องแต่งพร้อมส่งสายตาท้าทายพระเอกก้มลงจะจูบจนนางเอกต้องรีบเปลี่ยนคำตอบว่าเป็นเรื่องจริงพระเอกเห็นองค์ชายเก้านัดพบใครเลยสะกดรอยตามไปแต่องค์ชายเก้ารู้ตัวแล้วก็แยกกันพระเอกเข้าไปถามว่าทำลับๆล่อๆคุยกับใครอ่ะองค์ชายเก้าบอกว่าไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของฮีกับนางเอกพระเอกเลยเตือนแรงๆว่าอย่าทำอะไรให้น่าสงสัยองค์ชายเก้าสวนกลับว่าอย่าเสียเวลามาสะกดรอยตามเลยเอาเวลาไปทำงานเถอะหยวนเซียวกลับมารายงานนางเอกว่ายังไม่พบมือวาดภาพแต่มีเรื่องประหลาดอย่างหนึ่งคือรายชื่อในห้องลับพากันเดินทางเข้ามาเมืองหลวงพระเอกเอาชื่อมาไล่ดูพบว่ามีครบยกเว้นคนเดียวคือเฉินรุ่ยหยางนางเอกพูดว่ามีแต่เรา3 คนที่รู้ความลับนี้หยวนเซียวเริ่มล็อกแรกแต่นางเอกบอกว่าเชื่อใจทั้งคู่เพราะหยวนเซียวกำพร้าแต่เด็กและรบร่วมกับนางเอกมานานแล้วมันเป็นใครกันที่รู้ความลับนี้อีกพระเอกบอกให้หาตัวนักวาดภาพก่อนเพื่อดูว่าเป็นพวกเดียวกันไหมหยวนเซียวเลยต้องสารภาพว่าการเงินของหอย่ำแย่ตัวเองเลยลองแต่งเรื่องขายคือเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวก่อนเพราะวันๆนางเอกกับพระเอกก็นัวเนียให้เห็นกันอยู่บ่อยๆไม่นึกว่าจะรายได้งามยอดขายเยอะมากพอที่จะใช้จ่ายไปได้ครึ่งปีนางเอกบิดหูแล้วสั่งให้ไปตามเก็บคืนมาให้หมดแถมแอบคอนพระเอกอีกด้วยไม่นานพ่อค้าสมุดภาพก็กำลังเถียงกับอู่ซินชายเร่ร่อนที่มีความสามารถเรื่องการลอกเลียนสีและลายมือนางเอกยกความดีความชอบให้หยวนเซียวที่หาตัวพบจนได้แต่พระเอกคิดว่านี่มันแปลกมันง่ายไปอยู่ดีๆก็หาเจอโดยบังเอิญน่าจะเป็นกับดักและเตือนว่าองค์ชายเก้ามีความลับๆล่อๆนัดพบใครไม่รู้แต่นางเอกก็ยืนยันว่าเชื่อใจอยู่ดีหยวนเซียววิ่งหน้าตาตื่นมารายงานว่าอู่ซินมาที่หอสหัสรสแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวคนทั้งหมดที่มีรายชื่อก็มาหมดเลยค่ะพระเอกบอกให้ปิดหอไม่รับแขกแต่นางเอกสั่งให้ต้อนรับทุกคนที่มาพระเอกได้แต่เข้าใจถึงความกล้าที่จะเผชิญปัญหาของนางเอกและพร้อมสู้เคียงข้างเพื่อชดเชยความผิดในอดีตทุกคนบนป้ายรายชื่อที่นางเอกแขวนไว้ในห้องลับมารวมกันอยู่ที่หอท่าทางเอาเรื่องโดยเฉพาะอู่ซินที่ดูเหมือนเป็นหัวโจกอู่ซินแกล้งขอบคุณที่นางเอกเชิญมาวันนี้พูดว่าองค์หญิงมีข้อความฝากมาให้นางเอกชักเอ๊ะแต่ยังไม่ทันไรคนที่เป็นแขกดันกระอักเลือดล้มลงตายต่อหน้านางเอกสั่งลูกน้องให้อยู่นิ่งห้ามขยับพอคนสุดท้ายล้มลงขาดใจตายทหารก็บุกเข้ามาพระเอกที่ยืนดูอยู่ชั้น2รีบลงมาเคลียร์แต่ทหารยืนยันจะจับนางเอกไปกรมตุลาการพระเอกนี่แค้นกำหมัดแน่นหน้าเครียดในคุกพระเอกมาพบนางเอกถึงห้องขังบอกว่าพ่อครัวที่วางยาพิษกัดลิ้นตายไปพร้อมทิ้งจดหมายป้ายความผิดให้นางเอกรวมทั้งมีจดหมายปลอมที่เขียนด้วยลายมือนางเอกวางบนศพใจความว่าจดหมายนัดให้มาเจอที่หองานนี้นางเอกโดนหลักฐานปลอมมัดแน่นจนดิ้นไม่หลุดแน่นางเอกคิดถึงคำพูดสุดท้ายของอู่ซินที่บอกว่าองค์หญิงฝากมาจนพระเอกถามว่านางเอกคิดว่าเป็นฝีมือองค์หญิงไหมแต่นางเอกก็ยังไม่ปักใจเชื่อพระเอกว่าคนที่น่าสงสัยอีกคนคือองค์ชายเก้านางเอกแอบถอนใจที่พระเอกตามสงสัยองค์ชายเก้าไม่เลิกนางเอกก็ยังไม่เชื่อว่าองค์ชายเก้าจะทรยศแม้ว่าทุกคนในรายชื่อจะตายหมดไม่มีเบาะแสที่สืบต่อแต่นางเอกก็ยังมุ่งมั่นว่าจะเปลี่ยนชะตากรรมนี้พระเอกเตรียมวางแผนพาหนีแต่นางเอกก็ไม่ยอมบอกปัดไม่ให้พระเอกมายุ่งจนพระเอกโมโหหลุดพูดว่าองค์ชายเก้าไม่ได้ตายเมื่อชาติที่แล้วนางเอกตะลึงไปเลยเพราะในที่สุดพระเอกก็พูดในสิ่งที่นางคาดเดาไว้คือพระเอกกลับชาติมาเกิดพร้อมกันพระเอกเล่าฉากที่ชาติที่แล้วนางเอกตายไปต่อหน้าและเห็นว่าองค์ชายเก้าแกล้งตายเพราะสมคบกับผู้อยู่เบื้องหลังให้กำจัดทั้ง2 คนนางเอกถามว่ารู้ได้ไงว่านางกลับชาติมาเกิดใหม่พระเอกบอกว่าตั้งแต่เห็นสายตาที่ทั้งแค้นและสิ้นหวังและการเอาลงศพมาถอนมั่นพระเอกก็รู้แล้วนางเอกขึ้นเลยเพราะรู้สึกเหมือนโดนหลอกพระเอกยอมรับผิดแต่ก็บอกว่าความรู้สึกที่มีต่อนางเอกไม่ใช่เรื่องหลอกลวงเจ้าหน้าที่เข้ามาบอกว่าหมดเวลาเยี่ยมพระเอกเลยเดินจากไปแต่สิ่งที่นางเอกตัดสินใจคือต้องตัดจบเรื่องนี้คนเดียวไม่ใ
ให้พระเอกมาเดือดร้อนด้วยวันรุ่งขึ้นนางเอกถูกตัดสินความผิดองค์หญิงปรากฏตัวเฉลยว่านางอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดคนที่องค์ชายก้าวไปลอบพบก็คือองค์หญิงนี่แหละค่ะนางเอกไม่อยากเชื่อคนที่ดูใส่ซื่อทั้งน่ารักเอาใจและดูรักนางจะเป็นคนที่ทำร้ายนางและทรยศองค์หญิงพยายามให้นางเอกรับสารภาพว่าร่วมกันก่อกบฏแต่ยังไงนางเอกก็ไม่ยอมองค์หญิงขยี้ว่าพ่อนางเอกก็ตายเพราะสมคบกบฏตอนนี้นางเอกก็เป็นเหมือนกันตามพ่อนางเอกยืนยันว่านางบริสุทธิ์พระเอกก็มายืนยันอีกคนนางเอกไม่อยากให้พระเอกต้องติดร่างแหพระเอกเอาจดหมาย2 ฉบับมาเทียบกันว่าตัวสะกดคำว่าสหัสรสสะกดต่างกันองค์หญิงก็ไม่ฟังยืนยันจะสั่งประหารนางเอกพระเอกก็เลยขอตายพร้อมนางเอกไปด้วยกันซะเลยนางเอกปฏิเสธที่พระเอกเรียกนางว่าฮูหยินบอกถอนมั่นนานแล้วพระเอกก็เข้าใจนางเอกนะว่าพูดไปเพราะไม่อยากให้พระเอกต้องมาเกี่ยวขณะที่จะสั่งประหารองค์ชายเก้าก็เข้ามาโกหกว่าเป็นสามีภรรยากับนางเอกอีกคนขู่ว่าองค์หญิงคงไม่อยากให้เกิดปัญหาที่จะประหารชายาของฮ่องเต้แคว้นหนาลู่ในอนาคตองค์หญิงด่าว่ารับสมอ้างองค์ชายเก้าเลยโชว์หลักฐานป้ายหยกที่นางเอกพกติดตัวตลอดบอกหยกนี้นางเอกมอบให้แทนใจจนองค์หญิงหัวเราะพูดว่ามีผู้ชาย2 คนแย่งกันช่วยนางเอกแล้วนางเอกเป็นภรรยาองค์ชายจริงไหมนางเอกก็ต้องยอมโกหกว่าจริงเพราะนางยังคงต้องการปกป้องพระเอกอยู่ดีถึงแม้พระเอกจะรู้ว่านางเอกทำเพื่อตัวเองแต่ก็สะเทือนใจกับคำพูดนางเอกมันเจ็บจี๊ดก็เขาก็รักของเขามากนี่นาสรุปว่าศาลให้กักตัวนางเอกอยู่ในจวนก่อนจนกว่าจะรู้ความจริงองค์ชายก้าวพานางเอกออกมาส่วนพระเอกโกรธจนหูดับในมือก็กำจดหมายจนยับย่นนางเอกกลับไปที่หอให้คนงานทุกคนแยกย้ายกันไปซึ่งที่จริงคนงานก็คืออดีตทหารที่ร่วมรบกับนางเอกมาและเป็นทหารกลุ่มที่โดนฆ่าตายพร้อมกันเมื่อชาติก่อนทุกคนไม่อยากไปแต่นางเอกใช้คำสั่งทหารในฐานะแม่ทัพให้ทุกคนแยกย้ายถ้าไม่มีความผิดค่อยกลับมาแล้วนางเอกก็ยืนมองอย่างใจหายพระเอกตามมาถามว่าทำไมไม่รับความช่วยเหลือของตัวเองแต่รับความช่วยเหลือจากองค์ชายก้าวนางเอกกลับบอกว่าขอให้จบกันตรงนี้และอยากผูกพันกันอีกไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าองค์ชายก้าวตามมาคืนหยกให้แต่นางเอกก็บอกไม่เอาแล้วช่วยเอาไปทิ้งทีแล้วก็สะบัดมือที่พระเอกยึดไว้แน่นให้หลุดจนเดินออกไปพระเอกเสียใจเลยแล้วก็รับหยกที่องค์ชายก้าวยื่นคืนพระเอกยังพูดแทงใจดำองค์ชายก้าวว่าคนที่เป็นแค่เฉลยไม่มีอำนาจจะเอาอะไรมาช่วยให้นางเอกรอดองค์ชายก้าวเถียงกลับว่าสามารถพานางเอกไปอยู่ที่อื่นพระเอกบอกว่าแม้นางเอกตายก็ต้องใช้แท้ของพระเอกที่ไปจารึกหลุมศพเท่านั้นโอ้โหอันนี้ฉันให้ชนะเลิศนะความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของนี้เลิศองค์ชายสติหลุดจากคว้าคอเสื้อพระเอกก่อนที่ทั้งคู่จะยืนจ้องหน้าส่งสายตาปะทะกันอย่างแรงนางเอกกำลังแช่น้ำคิดในใจว่าไม่สามารถให้พระเอกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะองค์ชายก้าวยังมีที่ให้หนีกลับไปแคว้นหนานลู่ได้แต่พระเอกมีบ้านพ่อแม่ก็อยู่ในจวนนางไม่อยากให้จวนพระเอกต้องล่มสลายเหมือนจวนตระกูลซ่งและนางเอกก็ยอมเชื่อแล้วว่าพระเอกไม่เคยทำร้ายนางไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติก่อนหยวนเซียวเข้ามารายงานว่าองค์หญิงถวายฎีกาให้ทำสงครามกับแคว้นหนานลู่นางเอกเริ่มปฏิดปะต่อได้แล้วว่าการก่อสงคราม2 แคว้นอาจเป็นเป้าหมายที่แท้จริงขององค์หญิงนางเอกบอกให้องค์ชายก้าวกลับแคว้นเพราะสงครามที่กำลังจะเกิดในฐานะเฉลยองค์ชายจะกลายเป็นจุดรวมความขัดแย้งแต่องค์ชายก้าวก็ยืนยันว่าจะอยู่ช่วยนางเอกไม่นานนางเอกก็แอบได้ยินองค์ชายก้าวนัดพบกับคนคนหนึ่งคุยว่าต้องลงมือคืนนี้รอไม่ได้แล้วแต่นางเอกเผลอเหยียบใบไม้เสียงดังจนองค์ชายมาดูนางเอกรีบหนีแต่พระเอกก็มาดึงตัวช่วยพาไปแอบได้ทันอีกแล้วพระเอกถามว่าเชื่อหรือยังว่าองค์ชายก้าวมีพิรุธนางเอกก็บอกไม่ต้องมายุ่งพระเอกหรือองค์ชายก้าวก็ไม่ต่างกันวางแผนมาแล้วทั้งนั้นพระเอกเริ่มโมโหแล้วนะส่วนนางเอกก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่นางเอกดื่มเหล้าคลายเครียดอยู่คนเดียวองค์ชายก้าวเข้ามาแจมนางเอกเมานิดๆพูดว่าทุกคนมีแต่ความลับแม้กระทั่งนางก็คือการเปิดหอสหัสรสเพื่อจัดการคนที่มีรายชื่อสมคบคิดนางทำไปเพื่อไม่ให้ถูกใส่ร้ายว่าสมคบกบฏไม่ให้ครอบครัวโดนประหารแต่มันก็คือกับดักยังไงนางก็โดนโทษทั้งตระกูลอยู่ดีแล้วถามว่าองค์ชายล่ะมีความลับไหมองค์ชายตอบว่ามีจนนางเอกชะงักลุ้นว่าองค์ชายจะสารภาพเรื่องที่แอบนัดพบใครเปล่าแต่องค์ชายก้าวเล่าความลับว่าต้องการกลับแคว้นไปกอบกู้ราชวงศ์และปกครองประชาชนให้มีความสุขแต่ก็เปลี่ยนใจไม่กลับเพื่อจะได้อยู่กับนางเอกถามว่านางเอกอยากออกเดินทางไปใช้ชีวิตด้วยกันไหมนางเอกปฏิเสธทั้งคำชวนและเสื้อกันหนาวที่องค์ชายก้าวกำลังจะเอามาคลุมกันหนาวให้พอนางเอกเดินจากไปอย่างไรเยื่อใยองค์ชายก้าวก็เลยตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างองค์ชายก้าวไปเจอกับองค์หญิงที่คลุม
ผ้าถามสาเหตุที่ต้องการทำสงครามองค์หญิงเฉลยว่าแม่ชีเป็นคนแคว้นหนาลู่ที่ถูกฆ่าล้างตระกูลชีต้องการจะแก้แค้นเพราะสูญเสียคนนับร้อยในตระกูลองค์ชายย้อนว่านางเอกไม่เกี่ยวทำไมต้องใส่ร้ายนางเอกด้วยองค์หญิงบอกว่าเพราะนางเอกขัดขวางการทำสงครามมาตลอดองค์หญิงตัดบทว่าองค์ชายจะเป็นอิสระได้กลับแคว้นก็ต้องทำตามแผนของชีเท่านั้นหยวนเซียวรีบมารายงานนางเอกว่ากองทัพหนานลู่กำลังจะยกทัพมาแล้วเพราะสาเหตุที่เชื่อว่านางเอกฆ่าคนของแคว้นตายข่าวลือสะพัดว่าจะเกิดสงครามสองแคว้นให้รีบหนีนางเอกเป็นห่วงองค์ชายเก้าบอกให้เตรียมรถมาให้องค์ชายหนีก่อนหยวนเซียวบอกองค์ชายอย่าออกไปนานแล้วรีบหนีเหอะนางเอกถึงได้ยอมให้เตรียมการหนีได้มีเสียงจุดประทัดในห้องนึงของหอสหัสรสนางเอกเดินไปดูเจอว่าพระเอกเอาเครื่องมั่นหมายและโลงศพ1 ใบวางไว้ในห้องพระเอกย้อนคำนางเอกว่าสินเดิมของนางเอกคือโลงใบเดียวพระเอกก็เลยเอามาสู่ขอนางเอกบอกชาตินี้ไม่ได้แต่งคนที่จะแต่งคือแม่ทัพทรงไม่ใช่นางที่เป็นสตรีสามัญแล้วก็เจาะมีดไปที่หน้าอกพระเอกย้อนรอยที่เคยถูกมีดแทงพระเอกสาวเทาเข้าหานางเอกเลยต้องเป็นฝ่ายถอยพระเอกทบทวนว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกันแล้วตอนนั้นทำไมไม่ใช้ดาบเดียวฆ่าให้ตายถ้าไม่พึงใจทำไมยังเก็บไว้ข้างกายถ้าไม่รักทำไมต้องร้องไห้ฝ่ายนางเอกก็ถอยซะจนไม่มีที่จะให้ถอยแล้วว่ะนางเอกน้ำตาคลอพูดว่าตอนนี้ศัตรูมาแล้วถ้ายังจะแต่งกันจะเจอปัญหาหนักนะพระเอกตอบว่าแม้ต้องเป็นศัตรูทั้งโลกก็ยอมแต่จะคอยซัพพอร์ตนางเอกเป็นตายขอเคียงคู่ซึ่งจนน้ำตาไหลนางเอกเองก็น้ำตาคลอเบ้าพระเอกเดินเข้าประชิดจนมีดในมือนางหลุดลงพื้นแล้วกอดนางเอกไว้ในอ้อมกอดพระเอกสาบานว่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนก็จะรักนางเอกคนเดียวเรามาแต่งงานกันเถอะนางเอกย้อนภาพเหตุการณ์ทุกครั้งที่พระเอกปกป้องและช่วยนางไว้จนในที่สุดนางเอกก็โน้มพระเอกมาจูบอย่างร้อนแรงเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจสมใจคนดูสักทีค่ะมันก็ใกล้จบแล้วเด้อองค์ชายเก้าออกมาเห็นฉากนี้ก็ตัดใจได้แล้วก็เตรียมทำอะไรบางอย่างคืนนั้นองค์ชายเก้าแอบเอาซองเอกสารมาใส่ไว้ในหีบของมันแต่นางเอกพระเอกเข้ามาเฉลยว่านี่คือแผนล่อให้ผู้บงการเปิดเผยตัวตนนางเอกกล่อมให้องค์ชายเก้ายอมร่วมมือบอกความจริงว่าองค์หญิงเป็นผู้บงการแต่องค์ชายเก้าเสียใจขั้นสุดเหมือนโดนนางเอกหักหลังใช้เป็นตัวล่อเพื่อให้องค์หญิงถูกเปิดโปงนางเอกยืนยันว่าไม่ได้หลอกใช้นางอยากให้องค์ชายได้กลับบ้านจริงๆถ้าจะหนีไปตอนนี้ก็ไปเลยก็ได้นางจะให้ใบผ่านทางไปซึ่งผ่านในทุกด่านตรวจองค์ชายเก้าเสียใจมากโยนใบผ่านทางทิ้งแล้วก็ชักมีดสั้นขึ้นมาเจาะคอนางเอกแต่นางเอกก็ไวพอกันเจาะมีดสั้นไปที่หน้าอกองค์ชายเก้าองค์ชายเก้าสายตาเสียใจและดันอกเข้าหามีดด้วยตัวเองนางเอกตกตะลึงคิดไม่ถึงว่าองค์ชายเก้าจะทำแบบนี้ส่วนองค์ชายก็ทิ้งมีดในมือเพราะว่าไม่สามารถทำร้ายนางเอกที่รักมากได้ก่อนจะล้มลงองค์หญิงพากองทหารมาบุกถึงได้เจอว่าองค์ชายเก้าขิดแล้วพระเอกออกตัวปกป้องบอกว่าองค์ชายเก้าจะเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายนางเอกก็เลยป้องกันตัวองค์หญิงเย้ยว่าเวลามีเรื่องเกี่ยวกับคนแคว้นศัตรูนางเอกมาเกี่ยวข้องตลอดเลยนะทหารไปค้นเจอจดหมายที่องค์ชายเก้าเพิ่งซ่อนไว้องค์หญิงเลยรีบยัดข้อหาให้นางเอกทันทีว่าเป็นกบฏแม้ว่านางเอกจะย้อนว่าแหมมันเพิ่งจะเกิดเหตุองค์หญิงก็มาเคลมเร็วจังแต่องค์หญิงไม่สนสั่งให้ทหารจับทั้งคู่ให้พาพระเอกออกไปก่อนแล้วองค์หญิงก็คุยต่อกับนางเอกเปิดเผยความจริงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่แม่นางซูจนถึงการที่องค์ชายเก้าตายวันนี้ชีทำไปเพื่อแก้แค้นให้ตระกูลของแม่ชีต้องการทำสงครามสองแคว้นแต่เพราะนางเอกต้องการสงบสันติมาตลอดชีก็เลยแก้แค้นไม่สำเร็จนางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมต้องฆ่าคนที่ทำงานให้และตอบแทนองค์ชายเก้าด้วยการให้ความตายด้วยองค์หญิงโรคจิตมากชอบที่เห็นนางเอกส่งสายตาเครียดแค้นเพราะนางเอกจะได้เข้าใจความสูญเสียจะได้เป็นแรงผลักดันให้อยากอยู่เพื่อแก้แค้นบอกความแค้นเป็นทั้งยาพิษแล้วก็วิธีรักษานางเอกด่าว่าองค์หญิงบ้าไปแล้วองค์หญิงยังบอกจะทำให้เห็นความบ้ากว่านี้แล้วสั่งขังทั้งสองคนรอประหารในวันรุ่งขึ้นวันต่อมาที่ลานประหารองค์หญิงก็ยังใส่ความนางเอกไม่จบไม่สิ้นนางเอกบอกว่าเมื่อไหร่น้ำลดต่อก็จะผุดคำโกหกทั้งหมดจะโดนเปิดเผยความจริงที่องค์หญิงทำอะไรไว้ต้องโผล่มาแน่องค์หญิงส่งประกาศให้พระเอกอ่านโทษประหารแต่พระเอกบรรยายความดีความชอบนางเอกต่อบ้านเมืองตั้งแต่อายุ16ก็รบออกศึกจนขยายแผ่นดินพระเอกไล่ผลงานนางเอกเป็นฉากๆจนองค์หญิงปรี๊ดสั่งให้หยุดหยวนเซียวตอนนี้ก็พาทหารเข้ามาเผชิญหน้ากับทางการประกาศว่าจะยอมตายเพื่อช่วยชีวิตปกป้องนางเอกพระเอกประกาศความดีของนางเอกต่อว่าตอนอายุ18ช่วยรวมแผ่นดินอายุ19คุมกองทหารเป็นล้านพระเอกประสานสายตากับนางเอกแล้วถามประชาชนว่าเนี่ยหรอคนที่เป็นกบฏคนที่เสียสละความสุขส่วนตัวนางเอกสบตาพระเอกด้วยความขอบคุณทหารที่มาแล้วว่านางเอกเป็นแม่ทัพไปรบเสี่ยงตายผ่านศึกมาร่วมกันนางเอกมีบุญคุณช่วยชีวิตไว้ก็หลายคนรวมทั้งหยวนเซียวที่เป็นเด็กกำพร้าที่มีวันนี้ได้ก็เพราะนางเอกช่วยเหลือจะขอปกป้องแลกด้วยชีวิตชาวเมืองที่ยืนดูอยู่ฮือฮาว่านี่มันไม่ใช่กบฏแล้วนางเอกเป็นแม่ทัพที่มีบุญคุณต่อบ้านเมืองต่างหาก
ภาพอดีตที่ทหารทุกนายถูกยิงตายพร้อมกันที่กำแพงเมืองผุดขึ้นมานางเอกซึ้งจนน้ำตาไหลองค์หญิงเห็นท่าไม่ดีรีบสั่งทหารให้จับทุกคนแต่ทหารไม่ทำตามคำสั่งวางอาวุธจ้าองค์หญิงยิ่งคลั่งตะโกนว่ากบฏแต่ก็มีเสียงหนึ่งตะโกนถามมาแต่ไกลว่าใครเป็นกบฏกันแน่องค์ชายก้าวปรากฏตัวออกมาแบบตัวเป็นๆแบบยังไม่ตายแถมหล่อขึ้น 500% องค์ชายบอกว่าองค์หญิงต่างหากที่เป็นกบฏฆ่าทุกคนใส่ร้ายนางเอกองค์หญิงเถียงถามหาหลักฐานองค์ชายก็บอกว่าตัวเองนี่ยังไงล่ะเป็นพยานที่ยังมีชีวิตองค์หญิงพยายามแก้ตัวพอดีกับฮ่องเต้ที่เสด็จมาองค์หญิงก็แล่นไปฟ้องก่อนเลยว่าโดนใส่ร้ายฮ่องเต้กลับพูดว่าลูกสาวคนดีของพ่อได้ยินความจริงทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่หอสหัสรสแล้วจนองค์หญิงถึงกระสุดองค์หญิงไม่มีคำจะแก้ตัวไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วค่ะองค์ชายก้าวเงยหน้ามามองความยุติธรรมที่เกิดขึ้นนางเอกก็มองอย่างชื่นชมในความยุติธรรมที่ฮ่องเต้ได้ยินทุกอย่างเองพระเอกยิ่งเห็นแสงสว่างในการคืนความยุติธรรมให้นางเอกในที่สุดองค์หญิงก็ถูกถอดออกจากฐานันดรศักดิ์และถูกจองจำไปช่วยชีวิตไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันแม่ทัพซ่งพ่อนางเอกที่ถูกใส่ร้ายได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอี้หยงโหและปล่อยคนตระกูลซ่งทั้งหมดที่ยังไม่โดนประหารส่วนนางเอกร่วมปราบปรามกบฏครั้งนี้มีความดีความชอบให้คืนตำแหน่งและแต่งตั้งเป็นมหาแม่ทัพพิทักษ์แผ่นดินโอ้โหขนลุกนางเอกเข้ามาหาองค์หญิงในคุกองค์หญิงเรียกนางเอกว่าพี่ขอร้องให้ช่วยแล้วก็ทำหน้าตาใส่ซื่อเหมือนวันแรกที่พบกันนางเอกมองแบบไร้คำจะพูดองค์หญิงโทษว่านางถูกเลี้ยงดูมาด้วยความแค้นช่วงเวลาที่อยู่กับนางเอกเท่านั้นที่นางได้เป็นตัวของตัวเองและขอให้นางเอกช่วยหน่อยนางเอกเรียกองค์หญิงกลับว่าน้องหญิงแต่ก็บอกว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะเรียกแบบนี้นางเอกย้อนคำพูดที่องค์หญิงเคยพูดไว้ให้ชิงชังให้เกลียดให้มากจะได้มีแรงเห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่เพื่อแก้แค้นแล้วนางเอกก็เดินออกไปอย่างไรเยื่อใยองค์หญิงคือสติหลุดหัวเราะอย่างบ้าคลั่งด่าไล่หลังแล้วก็สุดลงร้องไห้โอ้ยสมน้ำหน้ารถม้าจอดรออยู่ที่หน้าประตูเมืองนางเอกมาร่ำลาองค์ชายก้าวที่กำลังจะจากไปมีพระเอกยืนคุมเชิงอยู่ข้างหลังคอยเงี้ยหูฟัง นางเอกที่จริงยังไม่อยากให้กลับแต่องค์ชายอยากกลับไปกอบกู้ราชวงศ์และสร้างความสันติสุขให้แก่สองแคว้นองค์ชายขอกอดนางเอกสั่งลาแต่พระเอกก็บอกไม่ ทุกคนคิดเหรอคะว่านางเอกจะเชื่อฟังนางเอกกอดองค์ชายก้าวอย่างไวพระเอกส่งสายตาดุนี่คือการปะทะกันเบาๆครั้งสุดท้ายของสองหนุ่มก่อนก้าวขึ้นรถม้าองค์ชายก้าวยังหันมามองนางเอกด้วยสายตาสุดอาลัยจนพระเอกรีบอบนางเอกให้เห็นขิงให้องค์ชายก้าวรีบไปสักทีองค์ชายมองทั้งคู่แล้วยิ้มที่นางเอกมีคนดูแลที่จะอยู่เคียงข้างและไว้ใจได้ที่ถนนหน้าหอสหัสรสหยวนเซียวตั้งจุดแจกอาหารให้คนยากไร้เพราะวันนี้เป็นวันมงคลประกาศว่าจะบริจาคแบบนี้เดือนละ2 ครั้งเด็กหญิงตัวมอมแมมกับแม่เดินออกมาจากแถวหลังรับอาหารมาแล้วในมือยังมีสมุดภาพที่บอกตอนจบเห็นได้ชัดว่าหยวนเซียวได้รับอนุญาตให้แต่งเรื่องต่อแล้วก็นำมาเผยแพร่โอ้ยเห็นสมุดภาพแล้วคือโคตรฮาข้างในหอสหัสรสยังมีโลงตั้งอยู่พร้อมของประดับผ้าแดงบ่งบอกว่าเป็นงานแต่งงานชาตินี้นางเอกในชุดขาวที่ยืนรอคอยท่ามกลางหิมะโปรยย้อนกลับไปในชาติอดีตที่นางวิ่งเข้าหาพระเอกด้วยความยินดีที่ชนะศึกกลับมาชาตินี้นางเอกได้สมใจได้มีพระเอกเคียงข้างพระเอกเดินกลางร่มมารับแล้วก็หยุดข้างนางเอกพร้อมกับร่มในมือพระเอกบอกว่าข้ามารับเจ้าแล้วนางเอกรำพึงว่าไม่ว่าจะเกิดตายกี่ชาติก็ต้องกลับมาหลงรักพระเอกอีกครั้งแล้วนางเอกก็กระซิบบางอย่างจนพระเอกถึงกระตาโตไม่มีใครรู้ว่านางเอกพูดว่าอะไรพระเอกนะทิ้งร่มแล้วก็อุ้มนางเอกเดินไปด้วยกันตราบนานแสนนานแล้วก็ปิดเรื่องด้วยภาพที่เห็นแค่ตาว่านางเอกลืมตาตื่นมันจะพากต่อไหมคะหรือว่านางเอกจะเกิดชาติอื่นหรือว่าจะแบบว่านี่คือการวนลูปกลับมาย้อนเกิดใหม่ตายใหม่ใดๆขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องลิขิตคมดับมาถึงจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จบดีนะเทียบกับมินิซีรีส์เรื่องอื่นที่ดูไปก็แบบว่าหน่อยไปว่าจะจบยังไงขอบคุณนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะไว้ไปรอฟังเรื่องใหม่กันนะสวัสดีค่ะ